สวัสดีท่านผู้ชมแล้วกันนะครับวันนี้ผมคนเดิมกับช anel การันโมซาสตูดิโอกันอีกแล้วนั่นเองนะครับว้าวกันหน่อยนะ เป็นวิดีโอโหวตไลค์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็เป็นกึ่งพอดแคสต์แล้วกันในปี 2026 นี้เป็นวิดีโอโหวตไลค์ครั้งแรกนั่นเองนะครับอาจจะไม่ได้มีการรีแคปแบบหนังที่ชอบทีวีซีรีส์ที่ชอบหรือว่าซีรีส์หรือว่าหนังที่ไม่ถูกใจในปี 2025 เนี่ยก็ทิ้งกันไปนะครับมาพูดถึงทีวีซีรีส์ที่ฉายข้ามปีกันเลย แล้วก็เป็นทีวีซีรีส์เรือธงที่ดำเนินมาถึงซีซั่น5กันแล้วนะครับแล้วก็เป็นซีซั่นที่ต้องบอกว่า Final Chapter กันสำหรับตัวละครเซตเดิมไม่รู้ว่าเขาจะสร้างใหม่กันอีกในตัวละครเซตใหม่หรือเปล่านะครับสำหรับ Stranger Things ในซีซั่นที่5นี้นะครับในหัวข้อคือบทสรุปจากจุดเริ่มต้นว้าวผมก็ต้องบอกว่าไปดูมาแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็บทไลฟ์ครั้งนี้จะเป็นการทั้งรีวิวนะครับพูดถึงฉากที่ผมชอบฉากที่ผมว่าไม่ชอบหรือว่ามีตังหิดใจหน่อยหรือว่าฉากที่ผมว้าวสนุกมากเลยนะครับก็จะเป็นการรีวิวในเนื้อหาของ Stranger Things ในซีซั่น5ทั้งหมดเลยนะฉายอยู่8ตอนก็รีวิวกันทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับตั้งแต่ตอน1จนถึงตอนที่8นั่นเองครับแต่ก็แน่นอนว่าจะมีการสปอยซึ่งการสปอยนี้ก็คือการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญครับแต่ละหลักเลยว่าจะไม่ได้ลงรายละเอียดดีเทลแบบตัวละครนู้นทำนี่ครับแต่จะมีอินเสิร์ตก็คือเพิ่มอรรถรสในการทั้งรีวิวไปด้วยสปอยไปด้วยนั่นเองครับแต่จะไม่ได้มาเล่าเรื่องแบบเป็นสปอยหนังขนาดนั้นหลักๆเลยว่าผมจะเน้นถึงความรู้สึกเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะยังไม่ได้ดูนะจะเก็บไว้หรือว่าเป็นสายดองแบบผม ในที่นี้สายดองก็คือผมรอดูให้มันออกจบครบทุกตอนแล้วก็รอดูทีเดียวเสร็จสับสมบูรณ์แบบเลยครับแล้วก็มารีวิวแล้วก็ไอการสปอยทางนี้แน่นอนนะครับว่าจะเป็นเน้นในความรู้สึกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่แน่นอนว่ามีอินเสิร์ตเหตุการณ์สำคัญด้วยใครที่ยังไม่ได้ไปดูหรือว่าใครที่สมัคร Netflix แล้วยังจะดองหรือว่าเฮ้ยให้มีเวลาที่เหมาะสมกันก่อนที่จะไปดูก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับแต่ที่แน่นอนว่าวิดีโอตัวนี้จะไม่ได้แบบว่ามาเล่าพาร์ท1เล่าพาร์ท2อะไรขนาดนั้นเพราะผมเป็นสายดองไงอันนี้ก็ให้เหตุผลกันก่อนนะครับอินโทรกันสักหน่อยนะครับว่าเหตุผลทำไมถึงเป็นสายดองเพราะว่า แน่นอนว่าบางทีเวลาเราดูรายสัปดาห์เพราะว่า Stranger Things มันมีการฉายอยู่3พาร์ทจะบอกว่าเป็น3พาร์ทก็คงพูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่ามันจะมีตอนที่1ถึงตอนที่4พาร์ท1ตอนที่5ถึงตอนที่7พาร์ท2นะครับแล้วก็ตอนที่8เนี่ยในต่างประเทศเขาฉายโรงกันด้วยเพราะว่ามีความยาวเกือบ2ชั่วโมงเลยนะครับจะบอกว่าเป็นพาร์ท3พาร์ท Final Chapter ก็คงใช่แหละนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ผมรอให้มันเข้าจบครบทีเดียวนะครับไม่ได้แบบว่า1ตอน4แล้วก็มารีวิวมันในขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอารมณ์มวลรวมมันจะไม่ได้ไงนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหตุผลหลักๆเลยถ้าการดูรายสัปดาห์แล้วคุณต่อไม่ติดกับทีวีซีรีส์ตัวนั้นคุณจะไม่ชอบหรือว่าคุณจะเลิกดูไปเลยนั่นเองครับก็เลยทำให้ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เน้นสายดองรอให้มันจบแล้วก็ดูทีเดียวเลยอารมณ์มันจะได้เป็นมวลรวมกันอยู่ในที่เดียวนะครับจะไม่แบบว่ากระจัดกระจายไปตอนนั้นชอบตอนนี้ไม่ชอบเลยนะครับอันนี้คือเหตุผลสำหรับผมนะหรือว่าใครที่ยังดูแล้วนะครับลองมาคุยกันดูนะครับว่าคุณชอบฉากไหนกันบ้างหรือว่าคุณมีทฤษฎีในฉากจบตอนสุดท้ายว่ามันจริงหรือเปล่าคุณเชื่อไหมสำหรับผมเชื่ออยู่แต่แน่นอนนะครับว่าฉากตอนสุดท้ายเนี่ยมันก็ยิงทั้งน้ำตานะครับสำหรับตัวละครไม้นั่นเองนะครับถ้าจะพูดถึง Stranger Things ต้องแนะนำกันอย่างนี้ก่อนนะอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน chapter นะครับยังไม่เปลี่ยนรูปไปขออภัยนะครับก็ยังพูดถึงมวลภาพรวมหรือว่าใครที่ไม่เคยดู Stranger Things มาก่อนไม่เคยดูเลยแล้วอยากที่จะดู Stranger Things เพราะว่าตามกระแสอยากจะมาดูซีซั่น5ได้ไหมดูเลยได้ไหมเปิดเข้ามา Netflix เปิดปุ๊บ Stranger Things ซีซั่น5โดยที่ตัวเองไม่เคยดูอะไรมาก่อนไม่เคยดูไม่รู้ Stranger Things มาก่อนผมก็แนะนำว่าก็ดูได้นะครับถ้าผมต้องลองว่าฝืนดูซะหน่อย เพราะว่าใน Stranger Things ในซีซั่น5เนี่ยมันเป็นการที่ตัวละครมันแลนดิ้งได้แล้วก็คือถ้าคุณที่มาดูซีซั่น5เลยไม่ดูซีซั่นอื่นมาก่อนก็อาจจะไม่อินกับเรื่องบทพูดความรู้สึกตัวละครเพราะว่าตั้งแต่1ถึง4มาตัวละครมันพิสูจน์ใจกันมาเยอะแล้วทั้งเรื่องความรักเรื่องการหนีตายเรื่องแบบว่าที่มันผิดใจกันมา
เป็นบทสรุปในซีซั่น5นี้แล้วนะครับถ้าคนที่แบบไม่รู้เรื่องเลยถ้าให้ผมแนะนำเกี่ยวกับ Stranger Things นะครับก็คือผมดูกันมาครบตั้งแต่1จนถึง5แล้วเนี่ยจนมาถึงวิดีโอรีวิวตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็แนะนำว่าใครไม่รู้เรื่องเลยดูซีซั่น1ไปก่อนนะครับดูซีซั่น1ไปจะได้รู้ถึงจังหวะนะครับหรือว่าเรื่องอารมณ์ห่วงของตัวละครหรือว่าจะได้รู้ว่าตัวละครมันพิสูจน์ใจกันมามันไปเจออะไรมากถึงพิสูจน์ใจกันนะครับแต่ถ้าใครที่แน่นอนว่าหักดิบมาดูซีซั่นนี้แหละคือไม่อยากที่จะไปเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่อยากที่แบบว่าตามกระแสหน่อยว่ามันดีอย่างนั้นมันโดนอย่างนี้นะครับสำหรับ Stranger Thingsถ้ามันเจ๋งจริงถ้าเราดูซีซั่นเดียวมันก็สนุกได้ไหมถามว่าสนุกอยู่แต่คุณอาจจะไม่อินกับบทพูดตัวละครหรือว่าตัวละครมันพูดอะไรกันหรือว่าบางตัวละครแบบไม่รู้เผชิญอะไรกับมันบ้างนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าไม่ดูมาก่อนก็ดูซีซั่น1แต่ถ้าใครที่อยากฝืนดูก็ถือว่าดูได้นั่นเองครับแต่อาจจะไม่อินกับบางบทบาทว่างงตัวละครนี้มันทำไมมันพิสูจน์ใจกันมาแล้วเพราะว่ามันมาในซีซั่น5มันแลนดิ้งซอฟต์แลนดิ้งแล้วนะครับในการบทสรุปของตัวละครถามว่าแฮปปี้เอนดิ้งไหมก็มีส่วนที่แฮปปี้เอนดิ้งเปลี่ยนแชปเตอร์หน่อยนั่นเองนะครับมีตัวละครที่แลนดิ้งได้สวยงามแฮปปี้เอนดิ้งเสร็จสมอารมณ์หมายไม่ว่าจะเป็นตัวละครรายรอบก็มีภารกิจหรือว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะครับแต่แน่นอนว่าสิ่งที่ผมชอบผมต้องเรียกอย่างนี้กว่าเป็นรีวิวหน่อยๆนะครับก็คือสิ่งที่ผมชอบในตอนสุดท้ายคือมันไม่ได้แฮปปี้เอนดิ้งแบบเทเลเทบบี้เว้ย แบบสวนวันเดอร์แลนด์แบบหนังไทยให้แบบทุกคนต่างอยู่กันมีลูกมีหลานเต็มเมืองไม่ใช่อย่างนั้นมันยิ้มทำหน้าตาเว้ยยิ้มทำหน้าตาในที่นี้คือตัวละครไม้นั่นเองนะครับสำหรับน้องไม้นะซึ่งต้องบอกว่าโฟกัสแล้วก็ตอนที่มันเป็นนักเล่าเรื่องตอนสุดท้ายนี่เดี๋ยวเราไม่ได้สปอยเนื้อหาแบบจัดเต็มครับแต่แค่พูดว่าตัวละครไม้กับอีเลเว่นเนี่ยผมว่ายิ้มทำหน้าตาแล้วก็ทำออกมาได้สวยคือจบแบบฝรั่งบางคนอาจจะไม่ชอบการจบที่แบบว่าทำไมมันผิดหวังขนาดนั้นแต่ผมมองว่าไอ้ผิดหวังผิดหวังได้เว้ยแต่เรายิ้มทำต่างว่าตัวละครตัวนี้เราก็คิดถึงเขานั่นเองนะครับผมว่าแลนดิ้งได้สวยมันถึงแม้ว่ารายรอบไม่ว่าจะเป็นน้องวิวน้องลูคัสน้องแม็กหรือว่าดัสตินก็มีหนทางเป็นของตัวเองนะครับหรือว่ามีหนทางที่ตัวเองอยากที่จะไปสู่จุดมุ่งหมายหรือว่าประสบความสำเร็จในตรงนั้นแต่แน่นอนว่าบางอย่างมันก็ต้องแลกกันมาด้วยความเสียสละของบางคนด้วยนั่นเองครับผมว่าผมชอบในตรงจุดบทสรุปของน้องไม้ซึ่งต้องบอกว่าดีว่ะดีที่นี้คือมันยิ้มทำน้ำตาได้มันไม่ใช่ว่าแฮปปี้เอนดิ้งทุกคนอยู่ตรงหน้าการกินข้าวกันเหมือน Fast and Furious ไม่ใช่นั่นเองครับมันมีบทสรุปที่ใช้คำนี้ดีกว่านายจะเลือกพูดถึงตัวละครน้องไม้นายจะเลือกที่จะโทษตัวเองอยู่นะครับหรือว่านายที่จะเลือกที่จะ move on นั่นเองนี่คือสำหรับตัวละครน้องไม้ซึ่งต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีเลยแบบนี้แหละผมว่าโดนใจคนแฮปปี้อยู่นะครับถามว่ามีความแฮปปี้แต่ก็ยิ้มทั้งน้ำตาประมาณนั้นแล้วกันสำหรับตัวละครต่างๆนะครับประมาณนี้นะสำหรับวิดีโอตัวนี้นะซึ่งต้องบอกว่าวิดีโอนี้พูดก่อนว่าเป็นวิดีโอไลฟ์พอดแคสต์แล้วกันเป็นกึ่งพอดแคสต์มีรูปภาพประกอบแล้วก็อินเสิร์ตเพิ่มการอรรถรสในการบรรยายนะครับแต่แน่นอนวิดีโอตัวนี้จะมีการสปอยหรือว่าการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญนั่นเองอาจจะนำบางฉากที่อยู่ในทีวีซีรีส์ใน Stranger Things ในซีซั่น5ทั้งหมดมวลรวมเลยไม่ได้พูดถึงพาร์ทใดพาร์ทหนึ่งพูดถึง8ตอนเลยนะครับในมวลรวมตอนนี้ถ้าใครที่ยังไม่ได้ไปดูหรือว่าบางที่แบบอาจมาเซิร์ฟหน่อยเซิร์ฟอาจมาเซอร์เวย์นะครับหาลู่ทางว่าเราจะดูนี้ไหมเราจะสมัคร Netflix ดูไหมนะครับสำหรับ Stranger Things ผมแนะนำเลยว่าถ้าใครที่อยากที่จะรู้เรื่องหรือว่าอยากที่เริ่มต้นกับมันสมัคร Netflix ดูเลยผมแนะนำเลยอย่างนี้นะครับไม่ได้ว่าขายตรงขายอะไรผมก็ไม่ได้ไทยอินขนาดนั้นแต่พูดถึงว่าผมชอบมาตั้งแต่ซีซั่น1จนมาถึงดูซีซั่น5เป็นบทสรุปของตัวละครที่ลงตัวและดีด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือบทรีวิวที่ผมมองว่าเป็นซอฟต์แลนดิ้งแล้วแลนดิ้งได้สวยงามสำหรับ Stranger Things ในซีซั่น5มันเป็นบทสรุปบทสุดท้ายของตัวละครในเซตนี้นะถ้าเขายังจะทำต่อก็ไปเซตตัวละครใหม่ก็ได้เพราะว่าเขาก็หยอดไว้อยู่นะครับหรือว่ามีภาคแยกเกี่ยวกับตัวร้ายหรือว่าโลกอัพไซด์ดาวโลกอัพไซด์ดาวที่มีเวิลด์เซตติ้งที่น่าประหลาดและน่าค้นหาด้วยนั่นเองนะครับมาทีนี้เรามาพูดถึงการรีวิวโดยภาพรวมกันก่อนแบบไม่สปอยล์ก่อนนะ
มาเรามาพูดถึงรีวิวแบบภาพรวมในที่นี้ก็คือพูดทั้งหมดเลยทั้ง8 ตอนถามว่าสิ่งที่ผมชอบและสิ่งที่ผมชื่นชมเลยก็คือเรื่องของงานโปรดักชันในที่นี้ก็คือเรื่องของงานพร็อพงานสร้างอะไรต่างๆครับคือเขาจัดหนักจัดเต็มหนังใหญ่บางเรื่องยัง CG ไม่ดีเท่านี้เลยจริงๆผมว่า Stranger Things 5เนี่ยเขาลงทุนมากแล้วก็นั่นแหละว่าเป็นบทสรุปแบบใส่งบได้เต็มที่ใส่งานพร็อพใส่ไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยนะซึ่งต้องบอกว่า Stranger Things อ่ะมันเข้ากับยุค culture ก็คือยุคเพลงเก่ายุคเพลงเก่ายุค80ยุค90ประมาณนั้นเพราะว่ามันดำเนินเรื่องอยู่ในเมืองฮอกกินที่มันเป็นโลกย้อนยุคมันก็เลยต้องมีความเป็นแบบว่าย้อนยุคหน่อยมีเพลงเก่าด้วยมีศิลปินเก่าๆด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่างานโปรดักชันหรือว่างานใส่บทบาทต่างๆในจังหวะในการเล่าเรื่องต่างๆก็ยังคงเป็น Stranger Things ที่ดีอีกซีซั่น1แล้วก็เป็นบทสรุปมวลรวมที่แลนดิ้งได้สวยงามนั่นเองนะครับสิ่งที่ผมชื่นชมเลยก็คืองานโปรดักชันไอ้พวกเดโมกอก้อนไอ้พวกเวกหน้าอะไรต่างๆงานโปรดักชันทำออกมาดีเลยทั้งงาน CG ด้วยมีฉากแอคชั่นมันจะมีช่วงหนึ่งลองเทคเป็นลองเทคนิดลองเทคนิดเกือบนาทีที่มันไม่มีการตัดต่อตัดฉากเลยแม่งเจ๋งว่ะนะครับสำหรับผมว่าดูเพลินดูสนุกแล้วก็ฉากแอคชั่นยังถือว่าทำออกมาได้ดีถือว่าดีนะครับแล้วก็เรื่องของงาน CG ก็ถือว่าดีนะส่วนบทบาทของตัวละครถ้าพูดถึงมวลรวมผมแน่นอนว่ามันแลนดิ้งได้สวยแต่เรื่องของตั้งแต่ตอนต้นเรื่องในการตามหาเจ้าเวกหน้าไปทำภารกิจนู่นนี่นั่นผมว่ายังตื่นเต้นอยู่ยังตื่นเต้นแต่แค่อาจจะเป็นการเล่าเรื่องที่เป็นเส้นตรงผมมองว่าเส้นตรงแต่ก็ยังสนุกเส้นตรงสนุกผมก็ถือ enjoy แล้วก็เป็นบทสรุปมวลรวมที่ทำออกมาได้ดีเลยหลักๆเลยก็คือแน่นอนว่าทุกคนตอนนี้เฮโลโยเลกันไปในตอนที่8กันแล้วนะครับสำหรับผมเป็นคนที่ดูมวลรวมไงก็คือดูก็คือใช้เวลาดูประมาณ2 วันก็คือดูจบครบตอนไปเลยพอมาตอนที่8เสร็จปุ๊บดูต่อกันเลยนะครับอารมณ์มันจะได้ไม่ค้างมากขนาดนั้นนั่นเองนะครับก็คือไม่ได้แบบว่าเป็นดูเป็นตอนต่อตอนไปหรือว่าดูเป็นพาร์ทไปไม่ใช่ก็คือดู2 วันนี่8 ตอนนี่คือซัดไปเลยนั่นเองนะครับก็ต้องถือว่าชมในงานโปรดักชันแล้วก็บทบาทในการเขียนให้มันลงตัวโดยเฉพาะตัวละครไม้เนี่ยผมว่าเป็นบทสรุปที่เป็นนักเล่าเรื่องที่ยิ้มทั้งน้ำตาวะยังพูดอย่างนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสปอยกันนะนั่นเองนะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในซีซั่น5ต้องบอกว่าเป็นบทสรุปแล้วก็แน่นอนว่าเอาชนะเวกหน้าได้อันนี้ไม่ได้สปอยไม่ใช่ว่าเราเอาชนะเวกหน้าไม่ได้ไม่ใช่ เอาชนะได้ครับแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็ถือว่าตื่นเต้นเร้าใจเลยทีเดียวนะครับทั้งการทำตามแผนแล้วแผนมันไม่ได้สำเร็จไปตามแผนแล้วก็เป็นการด้นสดหน้างานก็ต้องถือว่ามีอยู่นะหรือว่าตัวละครอะไรต่างๆโดยเฉพาะน้องวิวผมพูดถึงน้องวิวก่อนซ้ายบนตรงนี้นะครับคนที่แสดงเป็นน้องวิวต้องบอกว่าบทดีในซีซั่นก่อนๆไม่ว่าจะเป็นทั้งไมค์ซีซั่น4มั้งที่ไมค์แล้วก็วิวเนี่ยค่อนข้างบทน้อยมีบทอยู่บ้างมีการช่วยเหลืออยู่บ้างแต่บทที่จะช่วยเหลือในการต่อสู้ต่างๆผมต้องบอกว่าเน้นไปที่ตัวละครวิวมีทั้งบทที่ดีและก็บทที่หลายๆคนไปรีวิวบอมในตอนที่7 เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงตรงนั้นนะครับต้องบอกว่าบทวิวดีมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือในการต่อสู้ด้วยชอบเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีตัวละครนี้อาจจะจืดจางไปเป็นเบไม่ใช่ไปเชิงเป็นเบเนี่ยเป็นคล้ายๆว่าของเล่นของเวกหน้ามาตั้งแต่ซีซั่นกลางๆนะครับซีซั่น2ซีซั่น3แต่นี้พอมาบทนี้วิวแม่งบทดีมากบทดีในการช่วยเหลือในการต่อสู้ด้วยนั่นเองนะครับถือว่าชอบนี้หรือว่าส่วนตัวละครอื่นก็มีบทสรุปมวลรวมที่ถือว่าโอเคเลยนะนะครับนี่แหละสำหรับ Stranger Things นะครับใครยังไม่ดูแนะนำให้ไปดูก่อนแล้ววิดีโอตัวนี้ก็จะมีการสปอยด้วยมีการใส่อินเสิร์ตเหตุการณ์สำคัญนะครับทั้งซีซั่นเลยไม่ได้เจาะลึกในตอนใดตอนหนึ่งนะครับทั้งซีซั่นก็คือต้อง8 ตอนในวิดีโอตัวนี้ก็จะเป็นการเล่าทั้งหมดนะครับสำหรับผมนะแต่ก็หลักๆเลยว่าจะพูดถึงความรู้สึกซะเป็นส่วนใหญ่ถ้ามาเล่าเรื่องแบบสปอยหนังแบบสมัยนั้นผมไม่ทำแล้วโดนด่าไงกูเล่าไม่ดีไง ชิบหายมันโดนด่ามาทำรีวิวอย่างนี้แหละมันจะได้มีเขาเรียกว่าคิดวิเคราะห์แยกกันหน่อยนะครับได้ใช้กึ่นหน่อยไม่ใช่แบบมาเล่าเรื่องขนาดนั้นแม่มันก็อยู่สไตล์การตัดต่ออย่างเดียวนะครับนี่แหละนะครับสำหรับตัวละครหลักก็มีแลนดิ้งที่มันสวยงามนะครับสำหรับไฟนอลซีซั่นนะทีนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลานั่นเองนะครับก็เกือบ10 นาทีก่อนนะทีนี้เรามารีวิวแล้วก็สปอยไปด้วยซึ่งทั้งการรีวิวทีนี้คือ
ผมจะหยิบฉากสำคัญมาแล้วก็พูดถึงความรู้สึกแล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ด้วยเป็นมวลรวมเป็นก้อนเนื้อเดียวกันไม่ใช่แบบพูดถึงฉากนี้อธิบายเสร็จปุ๊บแล้วค่อยรีวิวก็คือมันจะอินเสิร์ตมันค่อนข้างเยอะนะสำหรับวิดีโอตัวนี้แต่ใครที่ยังไม่ได้ไปดูแต่อาจจะอยากมาแบบเซอร์เวนก่อนว่าเฮ้ยซีซั่นนี้มันมีอะไรบ้างแล้วมันสนุกตรงไหนนะครับนี่คือความรู้สึกสำหรับผมคนเดียวนะครับใครที่รู้สึกยังไงลองมาคุยกันในคอมเมนต์ดูหรือว่าลองมาพิมพ์กันดูว่าเฮ้ยในฉากนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ได้ว่ะหรือว่าฉากนั้นก็เป็นอย่างนั้นได้นั่นเองนะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็แนะนำว่าโอเพนเลยนะครับใครอยากมาระบายใครแบบว่ากูชอบตัวละครนี้กูไม่ชอบฉากนั้นก็ลองมาคุยกันดูนะครับมาทีนี้เราจะมาทั้งรีวิวแล้วก็สปอยเลอร์กันด้วยนะครับมาก่อนที่เราจะเข้าถึงกันขออนุญาตดื่มน้ำกันหน่อยมาผมพูดถึงแล้วนะครับว่ามีสปอยเลอร์เลยเดี๋ยวผมหาโลโก้ก่อนสปอยแหมแต่โลโก้มันใหญ่ไปก็ถ้าเป็นสปอยหนักมันจะขึ้นโลโก้ตัวนี้นั่นเองนะครับมาเรามาพูดถึง Stranger Things ในซีซั่น5นี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างมาผมเอารูปแรกมาก่อนเลยรูปแรกทีนี้คือขออนุญาตเรียงตามนี้ก็คือซ้ายบนจากซ้ายบนไปขวาบนแล้วก็มาซ้ายล่างแล้วก็ไปขวาล่างนี่คือการเรียงนะซ้ายบนขวาบนแล้วก็ซ้ายล่างขวาล่าง1 2 3 4ประมาณนั้นนั่นเองนะครับมาเรามาพูดถึง Stranger Things ในซีซั่น5นี้นะครับเปิดมาตัวละครที่ต้องบอกว่าเป็นน้องเล็กสุดในบ้านเป็นน้องสาวของไมค์แล้วก็น้องสาวของแนนซี่ในครอบครัวของเขาเนี่ยก็คือน้องโฮลลี่แล้วกันซึ่งต้องบอกว่าเธอมีบทบาทสำคัญในซีซั่นนี้ด้วยแล้วก็มีพาร์ทที่เธอต้องเอาตัวรอดจากภวังค์อินเซปชั่นไหม ช่วงหนึ่งนั่นเองครับซึ่งตัวละครนี้ก็ถูกหลอกล่อโดยอันนี้เฉลยนะแน่นอนว่าเฉลยปมอะไรต่างๆด้วยนะครับก็คือเจ้าเฮนรี่ในที่นี้ก็คือเวกน่านั่นเองก็คือตัวร้ายในภาคที่แล้วในภาคที่4นะครับที่โดนเผาไปแต่ยังไม่ตายนะครับแล้วก็ภาคต่อมาก็เราก็จะเห็นว่าเมืองฮอกกินก็คือมันมีไทม์สคิปหน่อยๆไม่มีไทม์สคิปแต่เขาไม่ได้เล่าว่าเอ้ยมันผ่านมากี่เดือนกี่วันแล้วนะครับแต่เขาเล่านะครับว่าในเมืองฮอกกินนั่นเองครับก็มีกลุ่มทหารมาเขาเรียกว่ามาตั้งฐานในตัวที่มันเปิดอัพไซด์ดาวอยู่ก็คือมันมีประตูที่มันเปิดค้างไว้แล้วก็ทหารก็มาตั้งกลุ่มไว้นั่นเองครับส่วนพวกไม่ว่าจะเป็นทั้งฮอปนะครับแล้วก็เด็กๆไม่สามารถเข้าไปตรงนั้นได้เขาตั้งฐานไว้อยู่นั่นเองให้เราเซตติ้งเรื่องนะครับว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์ในซีซั่น4มันจบว่ามันมีประตูที่มันเปิดค้างไว้อยู่นะครับแล้วก็พวกทหารเนี่ยก็เข้ามาควบคุมสถานการณ์นะครับควบคุมความสงบนั่นเองครับส่วนน้องแอลเจจอยนะครับแล้วก็ฮอปนี่ก็กำลังฝึกกันแต่ก็หนีตายนะครับเขาเรียกว่าหนีตายเพราะว่าน้องแอลเนี่ยเป็นที่หมายปองของพวกนักวิทยาศาสตร์ที่มาทดลองเพราะว่าซีซั่นเก่าๆนี่จะจับเธอไปทดลองอย่างเดียวนั่นเองนะครับในซีซั่นนี้ก็มีประมาณนี้นะมาไปเร็วๆกันเลยครับส่วนน้องวิวเราจะรู้นะครับว่าน้องวิวเนี่ยช่วงซีซั่นเก่าๆนี่มันจะมีอาการแบบเสียวสันหลัง เสียวสันหลังก็คือถ้าเวกน่าหรือว่าตัวร้ายใช้พลังหรือว่าไอ้เจ้าเดโมกอนเนี่ยมีรีแอคทีฟอะไรนะครับน้องวิวจะรู้สึกด้วยเพราะว่าน้องวิวเป็นคนแรกนะครับที่ถูกจับไปในโลกอัพไซด์ดาวแล้วก็ไปถูกสูบพลังถูกฝังไอ้พวกพลังที่มันมาจากไอ้เจ้าเวกน่านี่แหละนะครับแล้วทีนี้มันก็มีการเชื่อมต่อกันถ้าเกิดเหตุร้ายอะไรหรือว่าไอ้เจ้าเดโมกอนเนี่ยมันเคลื่อนไหวยังไงน้องวิวก็รู้สึกด้วยนั่นเองนะครับซึ่งน้องวิวก็เริ่มมีอาการนะครับส่วนต่อมาก็ตัวละครนักแสดงก็คือลินดาแฮมตันนะครับแฮมตันก็คือเจซาร่าคอนเนอร์แหละ ในเทอร์มินาเตอร์ครับมาเป็นรับบทเป็นดร.เคก็คือนายพลนะครับในที่คุมสถานการณ์อยู่ในเมืองฮอกกินนี่แหละนะครับที่อยู่ในเมืองอัพไซด์ดาวมาทั้งสำรวจด้วยแล้วก็มาตามจับน้องอีเลฟเว่นหรือว่าน้องแอลของเรานั่นเองนะครับทีนี้เราไปเรื่อยนะครับเราไปเรื่อยๆก็คือน้องโฮลลี่คือน้องสาวคนเล็กของน้องไม้นั่นเองนะครับน้องสาวของเขาก็มีรู้สึกว่าเฮ้ยไอคนที่เข้ามาด้วยนี่มันเป็นคนที่เข้ามาคุยด้วยนี่เฮ้ยมันเป็นคนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวร้ายครับซึ่งน้องไม้ก็นั่นแหละว่าเฮ้ยปลอบใจว่าเฮ้ยไอคุณวสิทธิ์มันจะเรียกว่าคุณวสิทธิ์นะคือมันเป็นเจ้าเวกน่าแหละตัวร้ายนั่นเองที่จะมาหลอกล่อน้องโฮลลี่นี่จับตัวไปนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเฉลยปมนะครับก็คือตอนแรกก็จะพูดถึงอย่างนี้และนี่ก็มีการวางแผนซึ่งการวางแผนในตอนแรกเนี่ยพีที่1นี่ก็คือการคลานเขาเรียกว่าการคลานที่นี่ก็คือการไปสำรวจโลกอัพไซด์ดาวคือโลกในอัพไซด์ดาวที่ไอเวกหน้านั้นอยู่แล้วก็ไปตามฆ่ามันนำทีมโดยฮอปหรือว่าคนที่ก็ไป
ทำภารกิจด้วยนะครับแต่ทีนี้การที่จะเข้าไปโลกอัพไซด์ดาวมันต้องแทรกซึมเข้าไปยังหน่วยส่งเสบียงของทหารนั่นเองนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้แหละนะครับว่าก็เป็นภารกิจที่ร่วมกันก็คือการคลานก็ตามหาเวกนาแล้วก็ไปฆ่ามันแต่เราต้องรู้ที่อยู่ไงเพราะตอนนี้เราไม่รู้ที่อยู่นะครับนี่คือการวางแผนนะการคลานนะครับทีนี้เราก็ได้รู้นะครับว่าไอ้เจ้าเวกนาเนี่ยก็ส่งเดโมกอร์กอนมาลักพาตัวน้องโฮลี่ไว้เห็นไหมน้องโฮลี่ตัวนี้นะครับแล้วก็มีเดโมกอร์กอนและคุณแม่ของน้องโฮลี่ก็โอ้โหใช้ขวดปากฉลามนี่สู้กับไอ้เจ้าเดโมกอนแต่เขาสู้ไม่ได้เพราะมันเป็นสัตว์ประหลาดไงนะครับแล้วทีนี้น้องแอลหรือว่าน้องเอลิเวนเนี่ยก็ตามมาเกือบทันพอดีแล้วก็ตามล่าเข้าไปยังโลกอัพไซด์ดาวนะแล้วก็ไปเจอกับฮอปด้วยนะครับตามล่าไอ้เจ้าเดโมกอร์กอนเนี่ยเพราะว่ามันลักพาตัวน้องโฮลี่ไปนะครับประมาณนั้นนะไปเร็วๆเลยนะครับแล้วก็ไปอยู่เมืองอัพไซด์ดาวระหว่างฮอปกับน้องแอลหรือว่าอีเลฟเว่นนั่นเองนะครับก็ได้ไปเจอกำแพงที่มันเป็นกำแพงตัวนี้กำแพงเนื้อเนี่ย กำแพงเนื้อนะครับก็เลยสงสัยว่ากำแพงนี้มันเกิดขึ้นมาได้ไงหรือว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วกำแพงนี้มันมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงนั่นเองครับก็ยังเป็นที่สงสัยอยู่ส่วนน้องไม้กับแนนซี่เนี่ยก็มาตามหาแม่ที่อยู่อาการโคม่าแล้วก็มาตามหาชื่อที่น้องสาวของตัวเองหรือว่าน้องโฮลี่นี่เรียกตลอดว่าไอ้คุณวสิทธิ์นี่ที่มาตลอดมันชื่ออะไรมันก็ชื่อเฮนรี่นั่นเองนะครับในโรงพยาบาลนะที่เข้าอาการโคม่านะครับส่วนคุณวสิทธิ์ตอนนี้น้องโฮลี่อยู่ในภวังค์ผมเรียกว่า Inception อยู่ในความทรงจำของตัวร้ายเพราะว่าการที่จับเด็กมาแล้วมาคล้ายๆว่าทำความทรงจำโลกสวยเพื่อให้เด็กเนี่ยหรือว่าน้องโฮลี่นี่ไว้ใจก็ต้องทำแบบนี้มาฝังความคิดไว้นะครับมาอยู่ในโลกแห่งความทรงจำของเขานั่นเองนะครับส่วนตัวละครฮอปก็ไปสู้กับทหารที่อยู่ในอัพไซด์ดาวนะครับไปเร็วๆเลยนะเพราะว่าอินเสิร์ตเยอะอยู่นะครับทีนี้มันมีการประชุมแผนกันประชุมแผนนี้นี่คือการที่จะล่อไอ้เจ้าเดโมกอร์กอนแล้วก็ใช้เครื่องติดตามไปนะครับเพราะว่าเราจะไปช่วยน้องโฮลี่กันหรือว่าน้องเล็กน้องของไม้น้องของเนซี่แหละเราจะไปช่วยน้องโฮลี่ก็ต้องใช้เครื่องติดตามไอ้เจ้าเดโมกอร์กอนก็ต้องล่อมาเพราะว่าเหยื่อรายต่อไปเนี่ยของไอ้เดโมกอร์กอนก็คือน้องชายของเพื่อนของเอริก้าก็คือน้องสาวของลูคัสนั่นเองตัวนี้นั่นเองนะครับก็คือต้องไปทำตามแผนต้องล่อเดโมกอร์กอนมาแล้วก็ยิงเครื่องติดตามเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นฉากอันนี้ก็ฮ่าๆหน่อยไอ้เจ้าดัสตินนะครับก็ไปเจาะไอ้รถสตีฟรถ BM ของมันนี่แหละมาทำเสาอากาศที่ตามหาพวกพ้องเลยว่าตามหาเจ้าเดโมกอร์กอนนั่นเองก็เอาไป1 สนุกอยู่นะตอนนี้ หลักเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็น้องโฮลี่ก็ได้รับจดหมายจากใครบางคนนะครับที่อยู่ในโลกภวังค์หรือว่าโลกความคิดของไอ้เจ้าเวกนานี้นะครับมาสมองเริ่มเบลอแล้ว นะครับทีนี้แล้วก็มาพิสูจน์โจนาธานกับแนนซี่ก็ไปพิสูจน์ว่าเฮ้ยไอเครื่องส่งสัญญาณนี่ใช้ได้ถึงแม้ว่าอยู่ในปืนนะส่วนทีนี้น้องเด็กอ้วนคนนี้ผมซูมให้ดูเด็กอ้วนคนนี้ต้องบอกว่าเป็นคีย์เวิร์ดที่ตอนแรกจากเด็กน่ารักกลายเป็นเด็กเวร เพราะไอตัวนี้ชอบแกล้งเพื่อนไอ้น้องเด็กอ้วนคนนี้ผมเรียกเด็กอ้วนแล้วกันผมจำชื่อมันไม่ได้เด็กอ้วนคนนี้ไปชอบแกล้งเพื่อนแล้วก็พูดคำหยาบพูดคำไม่สุภาพนะครับซึ่งตอนแรกคุณจะเกลียดตัวละครนี้แต่ต่อไปไอ้ตัวละครนี้แม่งมีการพัฒนาการด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งดูสุภาพไม่ใช่ว่าดูสุภาพขึ้นดูแบบเข้าใจกับคนมากขึ้นมากกว่าการที่ใช้นิสัยตัวเองนะครับซึ่งหลังๆเลยจะรักตัวละครนี้เพิ่มมากขึ้นนะแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบด้วยนะครับเป็นเด็กอ้วนไงเด็กมีปัญหานะครับนี่ก็น้องสาวของลูคัสเนี่ยก็เอาพายมาครับซึ่งมันก็มีการวางยาในครอบครัวเพราะว่ามันต้องใช้สถานที่เพราะว่าเด็กอ้วนเนี่ยเป็นเหยื่อของเวกนาไงนะครับมันก็ต้องใช้สถานที่ล่อไอ้เจ้าเดโมกอร์กอนนี้ออกมานั่นเองนะครับก็ต้องใช้บ้านตัวนี้แล้วก็ไอ้สตีฟนี่ก็ไปเอาเลื่อยมาแม่ยังกับหนังสยองขวัญเลยครับไอ้ตรงนี้ชอบนี่คือฉากที่ผมมองว่าชอบเพราะว่ามันเป็นการวางแผนมันเป็นการวางกลยุทธ์ในการที่จะเอาชนะไอ้เจ้าเดโมกอนหรือว่าวางกลยุทธ์ในการที่ส่งเครื่องติดตามเข้าไปซึ่งไอ้ตรงนี้ผมมองว่าเป็นแผนถึงแม้ว่าแผนมันจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นแต่ผมมองว่าสนุกมันมีการเตรียมการมันมีการแบบเฮ้ยในเมื่อมึงจะทำภารกิจนี้มึงต้องทำให้มันสำเร็จแล้วก็มีการวางแผนที่ดีด้วยสำหรับกลุ่มเด็กๆนะผมชอบในตอนต้นๆผมชอบการวางแผนตรงนี้มันดูตื่นเต้นดีมันดูมีแบบใช้
ใช้กึ๋นหน่อยๆในการวางแผนนั่นเองนะครับทีนี้ก็ต่อสู้กันไปเลยครับและทีนี้น้องโฮลี่ก็รู้ว่าคนที่ส่งจดหมายมาหาน้องก็คือน้องแม็กซ์นั่นเองโผล่มาแล้วนะครับตัวละครที่ต้องบอกว่าในซีซั่น4โอ้โหโดนยำไปจนอยู่ในอาการโคม่าซึ่งปัจจุบันน้องในทีวีซีรีส์ในตอนนี้คือน้องแม็กอยู่ในอาการโคม่าแล้วทีนี้มันมาอยู่ในภวังค์หรือว่าอยู่ในความคิดโลก Inception ของไอ้เจ้าเวกนาหรือว่าไอ้เจ้าเฮนรี่นี้ได้นะครับเพราะว่าเธอยังไม่ตื่นไงมันอยู่ในโลก Inception แล้วก็ต้องหาทางออกกันด้วยกับน้องฮอลลี่นะครับส่วนประตูไอ้แหวกนี้ก็คือไอ้รถสตีฟเนี่ยมันตามเดโมโกกอนไปแล้วก็เข้าไปยังเมืองแอปไซด์ดาวน์แล้วกันนะครับอันนี้ก็น้องแม็กซ์กลับมามีบทบาทด้วยนะถึงแม้ว่าจะอยู่ในขั้นโคม่าแต่เธอมีบทบาทที่ช่วยน้องฮอลลี่หรือว่าน้องสาวคนเล็กของไมค์นี่แหละนะครับออกมาจากภวังค์หรือว่าในโลก Inception ของไอ้เจ้าเวกนานี้ให้ได้นั่นเองนะครับมาฉากต่อไปเลยนะครับเราก็จะได้เห็นนะครับว่าตอนที่วิวนะครับเชื่อมต่อเพราะมันจะมีเดโมก่อนในวิวมันเชื่อมต่อแล้วมันก็เห็นแผนการร้ายของไอ้เจ้าเวกนานี้ครับก็คือมันจะไปจับเด็กที่มันอยู่ในไฮฟ์ไอ้แดงๆนี่คือมันไฮฟ์ก็คือรังของมันนะครับแล้วมันจะมีรังของมันจะมีอยู่เสาประมาณสัก12ต้นซึ่งมันก็สามารถระบุได้นะครับว่ามันต้องจับเด็กมา12คนเข้ามานะครับแล้วก็แผนการคือมันจะอยากสร้างโลกใหม่ซึ่งไอการสร้างโลกใหม่ของมันเดี๋ยวเราก็ไปพูดถึงในตรงนั้นนะครับรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะไปเร็วๆกันเลยนะครับสายล่างนะครับก็น้องแม็กซ์แล้วก็น้องฮูลี่ก็อยู่ในถ้ำซึ่งถ้ำนี้มันเป็นเซฟโซนของความทรงจำเซฟโซนความทรงจำของไอ้เจ้าเฮนรี่เพราะว่ามันจะมีทรมาก็คือ PTSD อาการที่ความทรงจำที่ไม่อยากให้คนอื่นได้รับรู้ว่าความทรงจำที่แย่ๆที่มันอยู่ในนี้ก็คือมันอยู่ในถ้ำนั่นเองครับไอ้เจ้าเฮนรี่มันก็เข้ามาในถ้ำไม่ได้นะส่วนเด็กอ้วนคนนี้นะครับมาทำภารกิจมึงจะเริ่มชอบตัวละครนี้ เด็กอ้วนนะครับก็มาทำภารกิจก็คือต้องมาช่วยเด็กๆคนอื่นนะครับที่เป็นเป้าหมายของไอ้เจ้าเวกนานี่เพราะว่ามันมาช่วยที่มันอยู่ในค่ายทหารเพราะทหารเนี่ยไปจับเด็กมานะครับว่ามาอยู่ในการคุ้มครองหรือว่าเอามาทดลองทวิศาสตร์อะไรไม่รู้แต่เด็กอ้วนนี่พยายามช่วยออกมาเพราะว่ามันจะอยู่ในเป้าของไอ้เจ้าเวกนานี้ว่าตัวร้ายของเรื่องนั่นเองนะครับทีนี้ต่อมาเสร็จปุ๊บเรามาดูซ้ายบนก่อนไอ้ดัสตินนี่ที่เข้ามากับรถของสตีฟนี่ก็พยายามหาเกราะหรือว่าพยายามทำลายกำแพงต้องเรียกว่ากำแพงเนื้อที่เราเห็นนั่นเองนะครับว่ามันต้องมีเกราะอะไรสักอย่างที่มันจะสลายกำแพงตัวนี้ไปได้นะครับแล้วก็กลับไปยังแลบที่มันอยู่ในโลกอัพไซด์ดาวน์ส่วนน้องไม้แล้วก็เด็กๆอะไรต่างๆก็ถูกจับด้วยเพราะว่าแผนไม่สำเร็จนั่นเองถูกทหารจับไปแต่ก่อนที่ทหารจะเอาส่งเข้าคุกไอ้เจ้าเดโมก็ปรากฏตัวออกมาเป็นฉากแอคชั่นเป็นลองเทคด้วยนะตรงนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งงาน CG หรือว่าตอนที่ลองเทคหน่อยๆเกือบจะนาทีมั้งที่มันไม่มีการตัดช็อตอะไรเลยนะครับก็ต้องถือว่าทั้ง CG งานโปรดักชันอะไรต่างๆทำออกมาได้ดีแล้ว CG เนียนด้วยนะฉากนี้นั่นเองครับเจอกับเดโมกอนกับกองทัพที่เข้ามาที่จะลักพาตัวเด็กเข้ามากองทัพก็สู้ไม่ได้นะครับ M16A1 เอาไม่อยู่ นะครับทีนี้เราตัดกลับมายังตัวละครน้อง11แล้วก็ฮอปนั่นเองครับที่เข้าไปบุกฐานที่มันอยู่ในเมืองอัพไซด์ดาวน์ของดร.เคนะครับแล้วก็ไปเจอคนที่ต้องเรียกว่าเป็นพี่เป็นน้องกับ11ก็คือน้อง Number 8แล้วกันก็คือน้องกาลีนั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่อยู่ในซีซั่น2ที่หลายคนไม่ชอบเพราะว่าน้องกาลีเนี่ยพาน้อง11เนี่ยใจแตก ไปอยู่กับกลุ่มโจรไปพาปล้นนู่นปล้นนี่นะครับสำหรับน้องกาลีนะทีนี้พอมาในตรงนี้มันเหมือนเป็นตัวแทนความหลากหลายแล้วไม่รู้อันนี้ไม่รู้ผมไม่รู้แต่หลักๆเลยว่าที่เขาไม่ชอบเพราะว่าพาน้องไปใจแตกเพราะว่าน้อง11เห็นไหมเบอร์11ส่วนน้องกาลีนี่เบอร์8เป็นมนุษย์ทดลองเป็นพี่เป็นน้องกันกับน้อง11ด้วยนะครับแล้วก็มาเจอที่มันอยู่ในห้องทดลองโลกอัพไซด์ดาวน์ของดร.เคด้วยเพราะว่ามันมีการทดลองไงเอาเลือดของเธอไปสร้างมนุษย์ซุปเปอร์มนุษย์ไปสร้างมนุษย์ที่มันมีพลังอีกด้วยนะครับแต่เลือดของกาลีนี่ไม่สามารถใช้ผลได้มันต้องไปตามหา11ไงไอ้ดร.เคหรือว่าซาร่าคอนเนอร์ก็ต้องไปตามหาไอ้น้องแอลหรือว่าน้อง11นั่นเองนะครับทีนี้ต่อมานะครับสิ่งที่ผมมองว่าพีคที่สุดสำหรับ EP นี้ถามว่าพีคก็คือตอนจบเลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าเวกนามันออกมาแล้วกูจะมาเอาเด็กว่ะคุณจะมาเอาแบบเอาเด็กเนี่ยลักพาตัวเด็กเนี่ยไปสร้างโลกใหม่และที่นี้วิวต้องบอกว่าวิว
sorcerer ได้ไหมซึ่งไอ้ตรงนี้ถือว่าเวิร์กเลยแบบวิวเนี่ยทำแบบถือว่ามีบทที่ดีอีกตอนหนึ่งเลยนะครับสำหรับจบผมว่าจำนะ EP4 มั้งทีนี้คือตอนจบ EP4 คือวิวเนี่ยสามารถหยิบยืมพลังสามารถเชื่อมต่อกับเจ้าเวกนาแล้วก็หยิบยืมพลังที่จะควบคุมไอเดเมกอกอนก็คือหักแขนหักขามันตายเลยสำหรับวิวนั่นเองครับแล้วก็มีเลือดออกทางจมูกตัวนี้ตอนแรกนึกว่าวิวมีพลังเหมือนกับแอลซึ่งตอนนั้นโอ้ผมตบมือเลยเฮ้ยวิวมึงแบบมีพลังเป็นเด็กแม็กทิกอะไรขนาดนั้นเลยไม่ใช่มันหยิบยืมพลังมันบอกว่ามันวิวเนี่ยหยิบยืมพลังมาจากเวกนาที่มันสามารถควบคุมเดเมกอกอนได้นั่นเองครับก่อนที่ไอเดเมกอกอนเนี่ยมันจะสังหารเพื่อนของวิวนั่นเองแต่วิวแบบเนี่ยใช้พลังตัวนี้นะครับในการควบคุมมันแล้วก็ฆ่ามันทิ้งด้วยไอตรงนี้แม่งตบมือเลยสำหรับผมว่าวิวมีบทที่ดีในซีซั่นนี้มีบทที่ดีด้วยนั่นเองนะครับมาต่อมากันเลยนะครับมาก็ไอเจ้าเวกนาเนี่ยก็ลักพาตัวเด็กทุกคนมาได้นะครับแล้วก็มาอยู่ในภวังค์ใน Inception ของเขานะครับส่วนเด็กอ้วนน้องเด็กอ้วนตรงนี้ ก็ต้องถือว่ามาเจอกับน้องฮุลลี่แล้วก็แม็กซ์นั่นเองนะครับก็ตอนแรกก็ไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่ก็ปั่นประสาทกันไปมันมาแต่ผมว่าไอ้น้องคนนี้อยู่เฉยๆมันก็สงบปากสงบคำก็เจอไอ้เจ้าเฮนรี่หรือว่าเวกนาเนี่ยขู่มันด้วยนั่นเองครับก็คือนะมันต้องมีจุดที่ทำให้ตัวละครนี้จากที่คนเกลียดกลายเป็นคนน่ารักจากเด็กเวรกลายเป็นเด็กน่ารัก นะครับซ้ายล่างก็คือแผนของลูคัสก็คือจะไปปลุกเดโมกอร์กอนก็คือไปปลุกชีพเดโมกอร์กอนขึ้นมาแล้วให้วิวเนี่ยเข้าไปยังนิมิตก็คือเชื่อมต่อกับไอ้เจ้าเดโมกอร์กอนแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับเวกนาอีกทีนึงเพื่อรู้แผนสำคัญนะครับว่าไอ้น้องสาวของไมค์ก็คือฮอลลี่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนหรือว่าพยายามที่จะใช้พลังในการที่หยุดไอ้เจ้าเวกนานี้ได้นะครับส่วนน้องสาวของลูคัสเนี่ยก็ไปตามหาศาสตราจารย์ทำเสาสัญญาณนั่นเองครับส่วนภาพขวาล่างไปเร็วๆกันเลยนะครับขออภัยนะถ้าไม่ได้เน้นประเด็นตรงไหนขออภัยนะครับสำหรับการสปอยตรงนี้นี่คือน้องกาลีนะครับที่เขาได้เล่าว่าเธอได้หนีออกมาแล้วมาเจอกับการทดลองของดรเคนี้นะครับก็คือการกระบวนการในการไล่ล่าน้องแอลหรือว่าน้องอีเลเว่นมันจะไม่สิ้นสุดถ้าดรเคยังไม่ได้น้องแอลนั่นเองนะครับก็คือการทดลองนี้คือเขาพยายามที่จะสร้าง11คนต่อไปก็คือเอาเลือดของคนที่มีพลังพิเศษเนี่ยใส่เข้าไปในคนที่ท้องนั่นเองนะครับแล้วก็เด็กที่ออกมาจะมีพลังพิเศษแต่ทีนี้เนี่ยน้องหมายเลข8นี่น้องกาลีนี่ได้เลือดคนอื่นได้เลือดแล้วมันทดลองมันไม่สำเร็จไงมันต้องใช้เลือดของ11แล้วก็เธอเป็นต้องเรียกว่าเป็นเกมปั่นประสาทตรงนี้ไม่ค่อยชอบเลยไม่ค่อยชอบตัวละครนี้เพราะว่ามันเกมปั่นประสาทว่าน้องกาลีก็มีบทพูดกับน้องแอลว่าการที่หยุดวงจรนี้เธอต้องเสียสละตัวเองไปกับไอเมืองอัพไซด์ดาวหรือว่าเธอต้องเสียสละว่ามันการไล่ล่าเธอจะไม่สิ้นสุดก็ต่อเมื่อเธอตายไปแล้วนั่นเองก็เหมือนแบบว่าต้องเสียสละตัวเองนะครับในการไล่ล่าตัวนี้ถึงแม้ว่าเธอจะหนีไปกับไม้เธอจะหนีไปกับเพื่อนๆของเธอนะครับสุดล่าฟ้าเขียวไงไอ้ดรเคนี่หรือว่าไอ้พวกการทดลองทางวิทยาศาสตร์นี่มันจะตามเธอไปได้ซึ่งถือว่าปั่นประสาทบั่นทอนเลยนะเฮ้ยเขาอยากมีชีวิตอยู่แต่ทำไมต้องบังคับให้เขาเสียสละวะไอ้ตรงนี้แหละผมว่าไม่ค่อยชอบตัวละครนี้นั่นเองนะครับก็แน่นอนว่ามันพูดความจริงว่ามันต้องปรุงว่ามันจะถูกการไล่ล่าไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับมาทีนี้ตอนต่อไปนะครับเนี่ยก็ทำให้เห็นนะครับน้องวิวก็ใช้พลังแล้วก็เชื่อมต่อกับเจ้าเวกนาแต่ก็พลาดท่าเจอเวกนาสวนขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็ส่งไอ้เจ้าเดโมกอร์กอนที่เป็นหมานะครับไปไล่ล่าน้องแม็กซ์นะครับและลูกไฟลูกไฟกลมๆสีแดงนี้ก็คือตอนแรกทุกคนสงสัยว่ามันคือเกราะมันก็คือโล่ไอ้กำแพงเนื้อนั่นเองครับแต่ที่จริงมันไม่ใช่มันคือรูหนอนรูหนอนในที่นี้ในภาษาอังกฤษก็คือ wormhole มันก็คือประตูสะพานเชื่อมมิติจะบอกว่าเป็นสะพานเชื่อมมิติก็ไม่ได้ 100% ก็คือมันเป็นทะลุจักรวาลใครเคยดู Interstellar บ้างนะครับก็คือการที่เราจะไปยังจักรวาลอื่นแต่ทีนี้มันมีรูหนอนก็คือมันเป็นทางลัดไงมันเป็นผ่ามิติเจาะรูมิติแล้วเราก็จะวาร์ปไปยังที่อื่นได้นะครับซึ่งไอ้กลมๆแดงมันก็คือรูหนอนนั่นเองถ้าไปสะกิดมันนะครับมันจะทำให้รูหนอนเกิดการไม่เสถียรแล้วก็มันจะถล่มได้นะครับแล้วก็จะทำให้เมืองอัพไซด์ดาวน์นี่ก็คือถล่มออกมาได้นั่นเองเห็นไหมรูปนี้นะครับก็คือน้องแนนซี่นี่ก็กูไม่รู้นึกว่าเป็นเกราะ
มันเป็นเกราะหรือว่าเป็นโล่ต่างๆก็ใช้ปืนยิงไปเสร็จปุ๊บยิงไปเสร็จปุ๊บมันก็จะไปเจอกำแพงกำแพงตัวนี้ที่มันมีรถสตีฟติดอยู่นะ เจอกำแพงเสร็จปุ๊บกำแพงถล่มนิดหน่อยนะครับถล่มนิดหน่อยเป็นรูนะครับแล้วก็เลยเป็นฉากกว้างออกมานะครับทำให้รู้ว่าไอ้กำแพงเนื้อเนี่ยมันก็คือรูหนอนมันก็คือสะพานเชื่อมไปยังอีกมิติหนึ่งไอ้อัพไซด์ดาวก็มีอีกที่หนึ่งโลกจริงก็มีที่หนึ่งแล้วก็สะพานเชื่อมไปยังอีกมิติหนึ่งเริ่มจะสงสัยกันแล้วนั่นเองนะครับมาทีต่อมานะครับเร็วๆกันเลยนะน้องโรบินน้องมายาฮอกนั่นแหละนะครับน้องโรบินก็วิธีที่จะเอาแม็กซ์กลับคืนมาก็คือต้องให้ภวังค์จิตต้องให้ภวังค์จิตนี่กลับคืนหรือว่าต้องไปแคร็กนั่นเองต้องไปอินเซปชันไอ้เจ้าเวกหน้านี้ให้ได้นั่นเองครับเอาง่ายๆว่าต้องให้จิตกลับคืนมาในที่เดิมนะครับส่วนน้องแอลก็ไปตามหาวิวต้องไปช่วยวิวเพราะมันโดนเวกหน้าควบคุมอยู่นะครับส่วนทีนี้มุมซ้ายล่างต้องเล่าเรื่องหน่อยนะครับนี่คือภวังค์อดีตที่เป็นแผลใจไอ้เจ้าเฮนรี่หรือว่าเจ้าเวกหน้านี่แหละนะครับว่าเฮ้ยในอดีตของเขาเนี่ยเขาเป็นเด็กแล้วทีนี้เขาไปเจอกับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่กำลังกอดกระเป๋าอยู่แต่ทีนี้นักวิทยาศาสตร์เล็งปืนมากับเขาและทีนี้ยิงเข้าไปแต่ไม่โดนเขาแต่ทีนี้ไอ้เฮนรี่เนี่ยที่เป็นร่างเด็กเนี่ยก็ใช้ก้อนหินนี้ทุบศาสตราจารย์หรือว่าด็อกเตอร์ที่เล็งปืนมาหาเขาแล้วก็ทำให้ศาสตราจารย์เนี่ยตายไปแล้วก็เลยเป็นทรมาหรือว่าเป็นแผลใจในตอนเด็กที่เขาเคยฆ่าคนไปแล้วเขาก็เปิดกระเป๋าซึ่งในกระเป๋าเดียวมีเฉลยอยู่นะครับเปิดกระเป๋านักวิทยาศาสตร์ตรงนั้นนั่นเองนะครับนี่คืออยู่ในถ้ำข้างล่างซึ่งมันก็เป็นจุดที่น้องแม็กซ์แล้วก็น้องโฮลี่เนี่ยต้องแคร็กต้องออกมาจากภวังค์ในอินเซปชันตรงนั้นให้ได้นั่นเองนะครับในถ้ำข้างล่างนะอันนี้คือฉากย้อนอดีตงงๆนะมีการย้อนอดีตของตัวร้ายด้วยนั่นเองครับส่วนลูคัสก็ไปช่วยแม็กซ์นั่นเองครับเพราะว่าโดนเดโมกอร์กอนโดนไอ้เจ้าหมาตัวนั้นไล่ต้าอยู่นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวทีนี้น้องแม็กซ์กับน้องโฮลี่นะก็นี่แหละพยายามกระโดดออกจากภวังค์ในตรงนี้นะครับกระโดดภวังค์ก็น้องแม็กก็ตื่นมาจากอาการโคม่า2 ปีตื่นมาแล้วนะครับตัวละครนี้แล้วก็ทำให้รู้อันนี้ก็สปอยนะสปอยถามว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่ตลอดแล้ว นั่นเองครับนี่คือการสปอยนะพูดไปเรื่อยๆนะครับพูดขออนุญาตเร็วๆหน่อยนะครับคืออันนี้คือเมืองแอปบิสตรงนี้นะสีเหลืองๆนี้นะครับก็คือโลกที่เขาต้องเรียกว่าโลกที่น้องฮอลลี่เนี่ยอยู่กับไอ้เจ้าเวกหน้าก็คือเขาจับเด็กทุกคนเนี่ยมาแล้วก็มาอยู่ในโลกนี้ครับซึ่งไอ้โลกนี้มันเป็นโลกที่อยู่บนฟากฟ้าก็คือมันโลกอีกมิติที่รูหนอนนั้นอาศัยอยู่นั่นเองเดี๋ยวก็เราค่อยไปอธิบายแบบลึกๆกันหน่อยนะครับก็คือมันเป็นโลกที่3มันเป็นโลกเชื่อมต่อระหว่างรูหนอนนั่นเองที่มันอยู่บนฟ้าก็คือมันต้องแหวกมิติจากบนฟ้าลงมานั่นเองนะครับซึ่งน้องฮอลลี่ตื่นขึ้นมาแล้วแหวกมิติไปแต่ก็สุดท้ายก็ถูกเวกหน้าจับไปแล้วก็ทำให้รู้ว่าไอ้โลกอเวจีในภาษาไทยภาคไทยเรียกว่าอเวจีนั่นเองไอ้ตรงนี้นะครับซึ่งน้องฮอลลี่เนี่ยอยู่แล้วก็อยู่กับเจ้าเวกหน้าแล้วก็เด็กๆที่ถูกจับตัวไปทำให้รู้ว่าน้องฮอลลี่หรือว่าคนที่ถูกจับตัวไปเด็กๆที่ถูกจับตัวไปมันไม่ได้อยู่ในโลกอัพไซด์ดาวน์มันอยู่อีกโลกฟากหนึ่งก็คืออเวจีนั่นเองซึ่งมันอยู่บนฟ้าอันนี้คือสปอยตัวใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับตอนนี้ก็ถือว่าว้าวแล้วมันจะไปตามหาคนยังไงนั่นเองนะครับนี่นะครับพวกกลุ่มของไมค์ก็มาตามหาดัสตินนะครับแล้วก็ทำให้รู้ว่าไอ้น้องโฮลี่ถูกจับตัวกลับไปจากไอ้เจ้าเวกหน้านี่แล้วมันก็ทำให้รู้ว่าเนี่ยไอ้สะพานเชื่อมไอ้ตรงนี้เนี่ยที่มันเป็นรูนอนตัวนี้นะครับสะพานเชื่อมตรงนี้คือมันสะพานเชื่อมบนก็คือโลกอเวจีข้างล่างนี่ก็คือโลกของโลกมนุษย์ของเราแล้วก็มันมีไอ้อัพไซด์ดาวที่มันขั้นกลางไว้อยู่นะครับทีนี้แผนประชุมแผนกันหน่อยผมจำแผนได้มาแล้ว ประชุมแผนนะครับของแผนของสตีฟซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างคิดมาดีแล้วสำหรับแผนของสตีฟนะก็คือรอให้ไอ้เจ้าเวกหน้านะครับคือตัวร้ายของเรื่องนี้แหละครับเวกหน้านี่ใช้พลังของตัวเองในการรวมโลกใช้พลังในการรวมโลกก็คือต้องเอาโลกอเวจีนี่บีบเข้ามาที่จะประสานโลกกับโลกจริงในโลกอัพไซด์ดาวน์แล้วก็โลกจริงของเรานั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะประสานโลกจริงทุกคนให้ปีนขึ้นไปอยู่ในเสาวิทยุซึ่งมันมีความสูงมากเราไม่สามารถที่จะบินขึ้นไปสามารถที่ใช้เฮลิคอปเตอร์จากอัพไซด์ดาวน์นี่บินขึ้นไปยังโลกอเวจีนี้ได้หรือว่าโลกอบิสนี้ได้นะครับก็เลยต้องรอให้มันรอให้โลกข้างบนเนี่ยจากรูนอนบีบเข้ามาใกล้กันที่สุดแล้วก็ปีนขึ้นไปยังเสาวิทยุแล้วก็ต้องปีนขึ้นไปอีกโลกข้างบน
นะครับอันนี้คือแผนไม่รู้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงครับแต่หลักเลยว่าอยากให้ทุกผู้ชมไปดูเองแต่หลักๆเลยว่าแผนของสตีฟใช้ได้ผลนั่นเองนะครับนี้ต่อมานะต่อมาภาพต่อไปนะครับก็เป็นฉากเคลียร์ใจกันระหว่างนะครับระหว่างสตีฟระหว่างสตีฟแล้วก็เจ้าดัสตินนะที่เคยมีปากเสียงกันนิดหน่อยนะครับในตอนหนึ่งที่มันทะเลาะกันก็ดูแบบว่างี่เง่ากันหน่อยแต่หลักๆเลยว่าดัสตินไม่อยากให้สตีฟตายนะครับโอ้เคลียร์ใจกัน2คนนี้นะส่วนน้องปั่น น้องหมายเลข8น้องกาลีนครับพยายามปั่นตอนอันนี้คือความรู้สึกตอนที่ผมดูนะว่าพยายามปั่นน้อง11นะครับว่าเธอต้องเสียสละตัวเองการที่จะทำให้ไอ้ด็อกเตอร์เคหรือว่าไอ้พวกทหารนักวิทยาศาสตร์ไม่ตามไล่ล่าเธอต้องเสียสละตัวเองเลยคือต้องแบบว่าต้องอยู่ในโลกอัพไซด์ดาวหรือว่าสูญสลายไปกับโลกอัพไซด์ดาวแล้วกันนะครับประมาณนั้นคือเสียสละตัวเองนะเพราะว่าถึงแม้ว่าเธอจะไปอยู่กับไม้เธอจะไปอยู่กับใครไอ้พวกทหารนักวิทยาศาสตร์ตามไล่ล่าเธอได้นะครับทีนี้ฉากที่เป็นปัญหาเอาเป็นปัญหาหน่อยถามว่าเป็นปัญหาแล้วก็โดนเขาเรียกว่าโดนรีวิวบอมนะครับไม่ว่าจะเป็น IMDb นะแล้วก็หลายๆคนในฝั่งคนดูก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กับประเด็นเรื่องความหลากหลายเรื่องความโวกไม่โวกไหมผมมองว่าก็พอตัวแต่ถ้าได้ใครที่เคยดูStranger Things มาซีซั่น4วิวมันจะมีอาการแบบนี้ที่ตอนที่มันคุยกับไมค์ว่าฉันรู้สึกอย่างนี้แต่ก็ตังหิดใจอยู่ตอนแรกผมตังหิดใจมันชอบวิวหรือเปล่าวิวมันชอบไมค์หรือเปล่าวะอันนี้ไม่รู้แต่พอมาตอนนี้ก็คือชัดเจนนะครับว่าเขาให้ตัวละครนี้ก็คือหลักๆเลยก็คือสิ่งที่มันผิดพลาดผมพูดถึงความผิดพลาดก่อนผิดพลาดแล้วแบบหน่อยก็คืออย่างแรกเล่นใหญ่เล่นใหญ่ที่นี่คือให้ทุกคนเนี่ยมานั่งฟังวิวสารภาพเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับมาสารภาพเรื่องใดเรื่องหนึ่งเลยทีนี้เล่นใหญ่และเสร็จปุ๊บเล่นใหญ่หน่อยแล้วมันไม่เข้ากับจังหวะของเรื่องจังหวะของเรื่องก็คือตอนนี้หน่อยมันอยู่ที่ตอนที่7นะกำลังจะ assemble แล้วกำลังจะเผด็จศึกแล้วกำลังจะเตรียมทีมเข้าไปลุยในไปสู้กับเวกหน้าแล้วแต่ทีนี้อยู่เฉยเล่นใหญ่ก็คือให้ทุกคนมานั่งฟังแล้วก็จังหวะมันไม่ได้ผมเรียกอย่างนี้ว่า2อย่างแต่ถามว่าผมไม่ได้เกลียดว่าตัวละครนี้มีเรื่องความหลากหลายไหมไม่ใช่ไม่ได้เกลียดคือถ้าจะมองในมุมมองของบริบทอันนี้คือย้อนกลับไปในปี1958อะไรก็ตามนะครับที่อยู่ในสเตนที่จริงในเรื่องน่ะการใช้รวบรวมความกล้าที่จะบอกว่าผมน่ะอันนี้วิวสิ่งที่วิวพูดน่ะผมไม่ชอบผู้หญิงผมไม่ชอบผู้หญิง wow. ซึ่งเราบอกว่าเอาจริงๆแล้วในสมัยยุคนั้นการที่พูดอะไรอย่างเงี้ยคนเขาอาจจะไม่ยอมรับก็ได้คือวิวเอาแน่นอนว่าถ้าจะพูดในมุมมองตัวละครว่าถ้าผมไม่ได้สารภาพตรงนี้ผมอาจจะไม่สบายใจในการทำภารกิจผมอาจจะเดินไปแล้วผมแบบมีความรู้สึกแบบอยู่เฉยผมไม่สามารถทำอะไรได้ถ้าผมไม่ได้เปิดเผยความในใจนั้นออกมาหรือว่าบางอย่างอาจจะไม่ได้ถูกการยอมรับจากเพื่อนหรือว่าอาจจะไม่ถูกยอมรับจากทุกคนว่าวิวไม่ชอบผู้หญิงซึ่งไอ้ตรงนี้มองในมุมมองบริบทวิวแม่งรวบรวมความกล้าแล้วก็กล้าที่จะพูดแล้วทุกคนก็ยอมรับในสิ่งที่วิวเป็นซึ่งในบริบทหนังมันต้องอย่างน้อยถ้ามันเล่นใหญ่มันมีความเมคเซนส์ในตรงนี้แต่ถ้าในมุมมองบริบทของคนดูล่ะแบบในมุมมองของคนดูก็คืออย่างแรกผมนึกว่าเล่นใหญ่นี่คือทุกคนมานั่งฟังและอย่างที่2คือจังหวะไม่ได้จังหวะที่คือคุณจะกำลังจะ assemble แล้วแต่ทำไมคุณมานั่งพูดว่าผมไม่ชอบผู้หญิงซึ่งเราเข้าใจตัวละครเราเข้าใจในเรื่องความหลากหลายอะไรถึงปัจจุบันแล้วแต่ทีนี้มันจังหวะมันไม่ได้ทั้งแล้วก็ความเล่นใหญ่ถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้นะถ้ายังใส่ประเด็นตรงนี้ก่อนพูดกับแม่ก่อนก็ได้ไหมพูดกับเพื่อนสนิทก่อนก็ได้ไหมแล้วค่อยมาเฉลยแล้วค่อยมาแบบฉันก็มีแนวทางตัวเองฉันกลัวเสียเพื่อนไปในเมื่อฉันมีรสนิยมอย่างนี้แล้วก็ค่อยตะล่อมค่อยพูดไปไม่ต้องเล่นใหญ่แบบนี้ได้ไหมถ้าเป็นผมนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับแต่ผมบอกแล้วผมไม่ได้เกลียดความหลากหลายเรารู้กันอยู่แล้วว่าโลกปัจจุบันเนี่ยมันยอมรับกันมากขึ้นมันยอมรับกันได้มากกว่าที่มันอยู่ในเรื่องในตรงนี้แต่หลักๆเลยว่ามันผิดจังหวะผิดทั้งจังหวะด้วยกำลังจะ assemble หรือว่าให้ทุกคนมาเล่นใหญ่แบบมานั่งฟังให้ทุกคนมานั่งฟังเฮ้ยมันคืออะไรถ้าเป็นผมถ้าผมตัดเรื่องความหลากหลายนี่ออกคือเฮ้ยให้วิวมานั่งพูดนะครับว่าในร่างกายของฉันน่ะมันมีพลังหรือว่ามันมีสิ่งที่เจ้าเวกหน้าหรือว่าตัวร้ายเฮนรี่เนี่ยมันฝังไว้อยู่ในร่างกายแล้วถ้า
ไอ้เจ้าเวกหน้านี่มันมาสิงผมก็คือไอ้เวกหน้ามันจะตายแล้วมันมาสิงผมใช้พลังผมแล้วผมกลายเป็นเวกหน้าเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกำจัดผมได้ไหมเฮ้ยนี่คือเป็นประเด็นที่แบบว่าImpact มากเลยนะสำหรับผมนะว่าเฮ้ยวิวจะเสียสละตัวเองหรือเปล่าในเมื่อแบบมันมีพลังของเวกหน้ามันอยู่ในร่างกายแล้วทุกคนจะเกลียดเขาหรือเปล่าประมาณนั้นหรือว่าทุกคนจะยอมให้วิวเสียสละตัวเองหรือเปล่านะครับนี่คือประโยชน์ที่มี Impact โดยที่ไม่ต้องมีเรื่องความหลากหลายเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ที่คนเขาไม่ชอบก็คือมันเล่นใหญ่และจังหวะไม่ได้หรือว่าอันนี้ผมสมมุติเลยสมมุติตัวผมเนี่ยสมมุติตัวผมเลยว่าสมมุติว่าอยู่ในกองทัพ3ก๊กกูเป็นแม่ทัพฝั่งตะวันออกแล้วทีนี้ก่อนที่เราจะไปรบก่อนที่เราจะไปแบบทำศึกสงครามกันกูเรียกประชุมทุกคนทั้งแม่ทัพทั้งทหารราบอะไรทุกคนมาตบโต๊ะแล้วบอกว่าเฮ้ยเราเรียกประชุมมาอีกเพราะว่าผมไม่ชอบผู้หญิงว่ะเป็นคุณจะคิดยังไงคุณคิดว่าตัวเองเขาคลิ้นไหม ผมไม่ได้เอามาล้อเล่นแต่ถามจริงๆว่าในบริบทหนังมันเข้ากันอยู่ว่ามันต้องรวบรวมความกล้าแต่ถ้าพูดในบริบทของคนดูถามว่ามันเข้ากันไหมหรือว่ามันตังหิดใจหน่อยไหมนั่นเองนะครับผมว่าจังหวะไม่ได้จังหวะไม่ใช่ว่าเนื้อหาไม่ได้เนื้อหาได้ตัวละครนี้เขาคิดยังไงเขารู้สึกไงแต่แค่เรื่องของจังหวะหรือว่าความเล่นใหญ่ของเขา2 อย่างนี้มันทำให้หลายๆคนเขาไม่ชอบสำหรับผมมองว่ามันเล่นใหญ่ไปหน่อยแต่ถ้าถามว่าตัวละครนี้จะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบตัวละครนี้พี่ก็เป็นอย่างนี้ก็ตัวละครของเขาจะถามว่ายัดเยียดไหมไม่ใช่มันมีความรู้สึกตั้งแต่ตอนStranger Things ในภาค4แล้วนะครับที่ตัวละครนี้รู้สึกยังไงว่าทำไมพูดกับไม้อย่างนั้นนั่นเองครับไม่ใช่ว่าไม่ยอมรับแต่รู้ว่ามันผิดจังหวะไปหน่อยพูดเยอะไปนะครับสำหรับตอนที่หลายๆคนมองว่าดราม่าเพราะว่ามันอาจจะไม่ถูกใจคนมั้งประมาณนั้นนั่นเองนะครับมาทีนี้ต่อมากันเลยนะครับเราเข้ามาสู่ Assemble ในตอนที่8กันแล้วนี่พักกันสักนิดนึงมานะครับ Assemble ในตอนที่8แล้วนะครับต่างคนต่างแยกกันไปทำภารกิจน้องแอลแล้วก็เข้าน้องแอลไปกับน้องกาลีนะครับแล้วก็ไปกับฮอปนั่นเองไปในแลบแล้วก็มันจะมีเครื่องที่มันอยู่ใต้น้ำนี้มันจะส่งพลังกระแสจิตเข้าไปแล้วก็เข้าไปยังจิตของวิกหน้านะครับแล้วก็เป็นน้องแม็กซ์ด้วยน้องแม็กซ์ก็คือคนที่อยู่ในภวังค์คนที่รู้ทิศทางที่มันอยู่ในภวังค์หรือว่าความคิดความทรงจำในโลก Inception ของไอ้เจ้าเวกหน้านี่แหละนะครับที่จะหาทางออกนะซึ่งก็เป็นภารกิจตอนแรกก็ไปหยุดเวกหน้าไว้ได้ก็คือไอ้รูนอนนี่มันกำลังวาร์ปไอ้ที่มันจะรวมโลกเข้ามาอยู่นะครับแล้วก็กลุ่มแอคชั่นผมเรียกว่ากลุ่มแอคชั่นทีม2แล้วกันทีม B นะครับที่อยู่ในเสาวิทยุเนี่ยก็วอลไปนะครับวอลไปให้น้อง11นี่เฮ้ยหยุดเวกหน้าไว้นะครับไปขัดจังหวะมันไว้นั่นเองครับก็เกือบสตีฟเกือบไม่รอดไอ้ตรงนี้แบบเราน่าจะลุ้นนะว่าสตีฟจะรอดไม่รอดมีการตัดแบบให้แบบลุ้นกันหน่อยเฮ้ยมึงหล่นไปแล้วแต่คนที่มาช่วยก็คือโจนาธานนั่นเองนะครับเคลียร์ใจกันหน่อยนะครับนี่นะครับทีนี้ถัดต่อมานะครับก็ยังเข้ามายังเมืองเจ้าเมืองแอบบิสหรือว่าโลกแอบบิสหรือว่าโลกอเวจีนี้ได้นั่นเองมันมีมีมนะอันนี้ผมพูดถึงมีมก่อนมันเหมือนเพลง Somewhere I Belong ของ Linkin Park หรือเปล่า นั่นเองครับไอ้โลกตัวนี้นะก็ถือว่าเป็นมีมนะครับตอนที่มันฉายเสร็จไปแล้วนะผมก็ไปติดตามเพจมันมีไอ้ตัวนี้ด้วย Somewhere One Thing I Don't Know Why นั่นเองครับพวกทีม B ก็เข้ากันมายังเมืองแอบบิสหรือว่าเมืองอเวจีนะครับส่วนน้อง11นะครับก็ทำให้เด็กๆทุกคนเห็นว่าไอ้เฮนรี่นี่หรือว่าไอ้เจ้าเวกหน้าเนี่ยเป็นตัวร้ายนั่นเองนะครับแล้วก็พยายามที่สังหารแต่นี้สังหารไม่ทันเพราะว่าไอ้เวกหน้านี้ก็มีพลังสูงอยู่นะครับก็คือสามารถหลุดจากการควบคุมของน้อง11แล้วก็น้องกาลีนี้ได้นะครับตอนแรกว่าจะสังหารแต่ทำไม่ทันนะครับนะแล้วก็เลยไปเขาเรียกว่าเข้าใช้พลังจิตควบคุมฮอปนั่นเองนะครับควบคุมฮอปก็คืออันนี้คือฉากข้างบนนี่ก็คือเป็นไอ้เจ้าเวกหน้าเนี่ยเล่นงานฮอปด้วยการคิดว่าฮอปนี่ฆ่าหรือว่าสังหารน้อง11ทั้งที่จริงมันไม่ใช่ก็เลยไปปั่นประสาทไอ้เจ้าฮอปนี่ก็คือไปทุบไอ้เครื่องขยายพลังจิตของน้อง11นี้นะครับแต่ที่จริงน้อง11ไม่ได้โดนยิง
นั่นเองไปปั่นประสาทผมเรียกอย่างนี้ดีกว่าสั้นๆนะครับแล้วก็น้องกาลีเนี่ยก็ต้องบอกว่าเสียเลือดเยอะไปก็คือเจอทหารที่มันตามมาเนี่ยใช้อาวุธปืนยิงซึ่งตรงนี้ผมต้องเรียกว่าเสียเลือดนะผมยังไม่ได้พูดว่าเฮ้ยเธอตายไปแล้วไม่ใช่เพราะมันมีทฤษฎีในตอนจบด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นฉากย้อนอดีตในประมาณซีซั่น2มั้งซึ่งไอ้ตัวนี้โอ้น้ำตาจะไหลเห็นฮอปกับ11นี่อยู่กันด้วยกันแล้วก็เป็นฉากที่ตอนน้องมิลลี่ตอนที่แสดงเป็นเด็กอุ้ยแม่งน้ำตาจะไหลเลยเพราะว่าความสัมพันธ์ของตัวละครเห็นไหมถ้าเรามาดูซีซั่น5เลยเราจะอาจจะไม่ได้อินกับเรื่องของแฟลชแบ็กเล็กๆน้อยๆในฉากตรงนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องแนะนำหน่อยว่าถ้าคนที่เริ่มดูก็แนะนำดูซีซั่น1ไปเลยนะครับทีนี้มาเฉลยสปอยตัวใหญ่ผมอยู่ในโลโก้สปอยสปอยตัวใหญ่หน่อยนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันอยู่ในอันนี้คือฉากย้อนอดีตอยู่ในภวังของไอ้เจ้าเฮนรี่หรือว่าเจ้าเวกน่านั่นเองครับคือมันจะมีหินศิลาตรงนี้ซึ่งไอหินตัวนี้ที่ตอนไอเฮนรี่มันตอนเด็กมันคือมันหยิบมาจากกระเป๋าของนักวิทยาศาสตร์ที่มันฆ่าตายไปแล้วไอหินตัวนี้แหละนะครับที่ทำให้ไอเฮนรี่นี่มีพลังหรือว่ากลายเป็นเวกน่านั่นเองนะครับกลายเป็นตัวแบบเส้นๆตัวนี้นะก็คือไอเจ้าหินศิลาตัวนี้ซึ่งถ้าว่าพูดถึงบทสัมภาษณ์ของเนี่ยสเตนเจอร์ติงผู้กำกับสเตนเจอร์ติงเขาบอกว่าเขาน่าจะทำภาคแยกเกี่ยวกับไอ้เจ้าหินตัวนี้แล้วก็ไอ้เจ้าเฮนรี่ที่มันไปโดนหินว่ามันโดนอะไรมาบ้างนั่นเองนะครับแต่ทีนี้หลักๆเลยคือการสปอยก็คือเนี่ยไอหินตัวนี้มันทำให้เฮนรี่เนี่ยมันกลายเป็นเวกน่านั่นเองนี่คืออันนั้นนะครับแล้วก็ฉากซ้ายล่างก็คือน้องน้อง11เนี่ยก็กระโดดมายังไอเมืองอเวจีในโลกอเวจีแล้วก็สู้กับไอ้เจ้าไมเฟรเยอร์ก็คือไอ้ที่มันเป็นขาแบบนี้แหละนะครับก็คือกระโดดเข้าไปในท้องของมันนะครับสู้กันหน่อยๆใช้พลังจิตหน่อยแล้วก็ไปสู้กับเจ้าเวกน่าแล้วก็เอาชนะไปได้นั่นเองนะครับนี่คือเนี่ยอันนี้ผมแบบโดยสรุปย่อเลยถามว่ามันไหมก็มันอยู่นะแล้วบางคนก็ตั้งคำถามนะครับนะครับว่าเฮ้ยไอตอนที่ไปสู้กับไมเฟรเยอร์ในตรงนี้เนี่ยไอ้พวกเนโมกอร์กอนไอ้พวกลูกน้องพวกกระจอกทำไมมันอยู่ไปไหนหมดนะครับอันนี้คือบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับก็คือพี่น้องดัฟเฟอร์เนี่ยนะครับว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้เนี่ยการที่ให้หรือว่าคนที่เข้ามาบุกมายังเมืองอเวจีตรงนี้ในโลกอเวจีตรงนี้เนี่ยคือไอ้เจ้าเวกน่าเนี่ยไม่ได้คิดมาก่อนคือมันไม่ได้เตรียมแผนมาก่อนมันก็เลยไม่ได้มีลูกน้องไว้คอยคุ้มกันในตรงนี้นะครับอันนี้คือแผนของเขานะสำหรับผมในมุมมองของคนดูหรือว่ามุมมองของคนที่ดูทีวีซีรีส์มานะถามว่าเห็นด้วยไหมกับคนที่มองว่าเฮ้ยมันแห้งๆไปหน่อยการที่จะแบบมีอุปสรรคสักเล็กสักน้อยให้มันมีพวกเดโมกอร์กอนอะไรต่างๆให้พวกกลุ่มทีม B ที่มายังโลก AVG นี่ให้มันได้สู้กันหน่อยให้มันได้มีบาดแผลหน่อยผมก็เห็นด้วยในตรงนั้นแต่ต้องมองในมุมมองของคนตัดต่อด้วยนะครับว่าถ้ามันมีอุปสรรคแล้วมันทำได้ดีหรือว่าถ้ามันมีอุปสรรคเพิ่มขึ้นมามีพวกเดโมกอนมีพวกลูกกระจอกมาแล้วมันซัดเทนหรือว่าเรื่องของเพซซิ่งหนังนะครับผมต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้ามันมีอุปสรรคแล้วมันสนุกมันก็ถือว่าโอเคแต่บางทีเพซซิ่งมันไม่ได้ก็คือจังหวะของหนังนั่นเองเราจะเพิ่มอุปสรรคให้กับตัวละครเข้าไปก็ได้แต่จังหวะของหนังเวลาเขาตัดต่อมาเฮ้ยจังหวะในตรงนี้ถ้าคุณเพิ่มอุปสรรคไปแล้วและอุปสรรคนั้นมันไม่ได้เข้มข้นมันไม่ได้ทำให้ตัวละครมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ต้องเพิ่มก็ได้มั้งมันจะทำให้การตัดต่อมันไหลลื่นเราดูได้ไหลลื่นมากขึ้นการที่จะเพิ่มพวกสัตว์ประหลาดอะไรเข้าไปใช่อยู่ว่าในมุมมองคนดูคนที่เขาลุ้นคนที่เขาคาดหวังว่ามันต้องมีการต่อสู้เดือดใช่อยู่มันต่อสู้กับไมเฟเยอร์เดือดมีอยู่นะครับแต่แค่ถ้าเราอยากจะเพิ่มอุปสรรคเข้าไปถ้ามันทำแล้วมันสนุกถือว่าทำออกมาได้ดีแต่ที่นี้ที่เขาไม่ใส่เข้าไปก็คือเรื่องของ placing หรือว่าจังหวะในการเล่าเรื่องบางทีคนจะสนุกแล้วต้องมาเคลียร์ไอ้พวกเนโมกอนต้องมาเคลียร์ลูกกระจอกอีกตรงนี้มันจะดูน่ารำคาญเกินไปไหมอันนี้ผมพูดในมุมมองของคนตัดต่อนะครับว่า pacing อาจจะไม่ได้ถ้าเราเพิ่มอุปสรรคหรือว่าเราเพิ่มอะไรต่างๆเข้าไปกับฉากสุดท้ายที่คนเขาต้องต่อสู้มันแล้วมันต้องมาเคลียร์ลูกกระจอกอยู่นะครับประมาณนั้นนี่คือฉากสู้ตอนสุดท้ายน้องแล้วก็ไอเวกหน้านี่สู้กันนะครับแล้วก็มีน้องวิวผมชอบตอนนี้มากชอบตอนนี้น้องวิวนี่มีพลังเหมือนสกายวอล์กเกอร์เลยว่ะ น้องวิวชอบตอนนี้มากก็คือก่อนที่เจ้าเวกหน้าเนี่ยกำลังจะใช้ไอ้แขนมันนี่ไปทำร้ายน้องนะครับ
ไอ้วิวเนี่ยก็คือเชื่อมต่อกับไอ้เวกหน้าแล้วก็คุมพลังของไอ้เวกหน้านี้ได้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมชอบวิวว่าบทดีติดอยู่แค่อันเดียวนั่นแหละนะครับว่าเล่นใหญ่ไปหน่อยแล้วก็ไม่ถูกจังหวะแต่ผมเข้าใจว่าตัวละครนี้มีบทบาทที่ดีนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถสังหารไอ้เวกหน้านี้ตายลงได้นั่นเองครับด้วยฝีมือของแม่จอยแม่จอยนั่นเองครับเอาขวานมาแล้วก็จามเข้าไปที่คอแล้วก็ทำให้คอเนี่ยไอ้เจ้าเวกหน้านี่คอขาดไปเลยซึ่งไอ้ตรงนี้ก็ถามว่าสะใจไหมสะใจมันมีการรีแคปด้วยตอนที่แม่จอยนี่กำลังใช้ขวานจามอยู่แต่ละตัวละครก็มาดูไอ้เจ้าเวกหน้านี่นะครับว่าไอ้เวกหน้านี่มันทำอะไรกับตัวละครอื่นๆบ้างทั้งวิวดูจับตัวไปทั้งไม้ทำอันนู้นทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายก็คือเหมือนบาปสุดท้ายนะครับของไอ้เจ้าเวกหน้านี่แหละนะครับก็ถูกสำเร็จโทษด้วยแมดจอยนั่นเองนะครับนี่หลายๆคนก็ถามว่าเวกหน้าตายง่ายไปไหมผมก็ต้องตอบประโยคเดิมนะครับว่าถ้ามันตายยากขึ้นมันจะดูสนุกขึ้นไหมถ้ามันดูสนุกขึ้นจังหวะมันได้ถ้ามันดูสนุกมันยืดออกไปสัก 10-20 นาทีเพื่อที่ให้เวกหน้าตายขึ้นแล้วมันทำให้จังหวะหนังไม่ย้วยน่ะถ้าใส่เข้ามาได้ผมก็ถือว่าดีนะแต่ผมเข้าใจในคนตัดต่อว่าถ้าเวกหน้ามันสู้กันอีก10 นาที5 นาทีเนี่ยบางทีมันจะทำให้จังหวะมันย้วยคือคีย์เวิร์ดสำคัญใช่อยู่ว่าคุณกำจัดเวกหน้าไปได้แต่จังหวะมันไม่ได้ไงจังหวะในการตัดต่อคุณต้องมองภาพรวมด้วยว่าจังหวะมันได้ไหมจะพูดถึงความหวังของตัวเองแล้วถ้าเขาแบบงบหมดแล้วงบกูหมดแล้วแต่ทำไมกูต้องทำแอคชั่นเดือดขนาดนั้นนั่นเองนะครับว่าเราเข้าใจในมุมมองของคนดูหรือว่ามุมมองของจังหวะหนังว่ามันบางทีมันก็ไม่ได้นะนั่นเองนะครับทีนี้แล้วการต่อสู้ก็จบลงนะครับฆ่าเวกหน้าได้นะครับแต่คนที่รออยู่ก็คือเจ๊ซาร่าคอนเนอร์นั่นเองครับที่ตามจับตัวน้องแอลหรือว่าน้องอีเลฟเว่นเองเอาไปทดลองนะครับทีนี้ก็เป็นฉากสุดท้ายซึ่งต้องบอกว่าซึ้งอยู่เป็นฉากจบบทสรุปแรกก่อนที่จะคูลดาวน์แล้วก็ก่อนที่จะเซิร์ฟก็ไปยังบทส่งท้ายนั่นเองนะครับก็คือการที่น้องแอลอันนี้คือตามรูปภาพนะผมพูดถึงตามรูปภาพคือน้องแอลเนี่ยยืนอยู่ในโลกอัพไซด์ดาวน์นะครับคือไม่ออกมาก็เหมือนว่าจะทำตามที่น้องกาลีหรือว่าน้องหมายเลข8นะบอกนะครับว่ามันถ้าอยากจะบทสรุปให้มันไม่มีคนตามล่าเธอนี่ยังไงเธอก็ต้องเสียสละตัวเองที่อยู่ในอัพไซด์ดาวน์แล้วก็ระเบิดตุ้มนะครับอยู่ในโลกอัพไซด์ดาวน์นะครับว่าเธอต้องเสียสละตัวเองว่าถ้าไม่อยากให้ใครได้ตามเธอมาหรือว่าเธออยากจะจบเรื่องนี้จริงๆจบการไล่ล่าของไอ้พวกดร.เคไอ้พวกด็อกเตอร์ที่ตามมาไล่ล่าเธอเนี่ยเธอต้องเสียสละตัวเองนะครับซึ่งก็เป็นฉากสุดซึ้งเธอก็ใช้พลังขึ้นสุดท้ายนี่แหละนะครับก็สื่อสารกับไม้นะครับว่าฉันรักเธอนะนะครับส่วนมังไม้โอ้โหแบบเศร้าฉากนี้มันเศร้าไหมถ้ามันจบตรงนี้ก็จบได้นะจบได้แต่ถามว่าเศร้าไหมก็เศร้าอยู่แต่มันจะมีบทส่งท้ายอยู่ครับซึ่งน้องแอลก็เสียสละตัวเองนะครับแล้วก็ระเบิดไอ้รูนอนตรงนั้นนะครับแล้วก็ถล่มมาแล้วก็ไอ้อัพไซด์ดาวน์นี่ก็หายไปเลยนะครับไปพร้อมกับน้องแอลซึ่งตรงนี้แม่งซึ้งไหมก็ถือว่าซึ้งอยู่นะครับแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าบทส่งท้ายเป็นยังไงสำหรับที่ผมดูก็ตัวละครนี้ก็ได้จากเราไปแล้วอันนี้คือความรู้สึกนะสำหรับของน้องไม้นั่นเองก็เสียสละตัวเองครับก็ถือว่าซึ้งอยู่นะมาทีนี้บทส่งท้ายประมาณสัก 20-30 นาทีสุดท้ายนะเราก็จะเห็นว่านะครับว่าทุกคนนี่ก็คือจบไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นดัสตินหรือว่าพวกน้องๆต่างๆนะครับก็จบกันแล้วนะเรียนจบกันแล้วนะครับส่วนเจนผู้ใหญ่ผมเรียกว่าเจนผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทั้งโจนาธานสตีฟน้องแนนซี่แล้วก็น้องโรบินเนี่ยก็นัดกันนะครับเดือนนึงเรามาเจอกันครั้งนึงในเมืองฮอกกินนี่แหละนั่นเองนะครับก็เป็นการจบแบบเจนผู้ใหญ่แล้วก็เจนพระเอกเจนเด็กเจนกลางผมเรียกเจนกลางแล้วกันพวกนี้นะครับส่วนเจนผู้ใหญ่ก็ถือว่ามีโลกที่ผู้ใหญ่เขาทำกันนะครับสตีฟก็ไปทำทีมเบสบอลไปทำทีมเบสบอลนะครับส่วนโจนาธานก็ทำหนังเสียดสีการเมืองนะครับแนนซี่ก็ไปเป็นเนี่ยนักข่าวอยู่นะครับแต่อยู่เฉยนะครับหรือว่าน้องโรบินก็ไปเป็นเนี่ยนักไปเป็นคนจัดรายการวิทยุนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะนี่คือบทสรุปทุกคนเรียนจบทุกคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองครับแล้วก็สิ่งที่ผมมองว่าสวยงามแล้วก็เข้ากับหัวข้อในวิดีโอตัวนี้ก็คือจุดบทสรุปจากจุดเริ่มต้นคือถ้าใครที่ดูซีซั่น1มาจะรู้นะครับว่าจุดเริ่มต้นของ Stranger Things ก็คือมาจากบอร์ดเกม Dungeons and Dragons ที่มันอยู่ในใต้ถุนบ้านของไม้คือนี่คือบทสรุป
นี่คือบทสรุปของซีซั่น5แต่มันก็คือบทเริ่มต้นที่มันอยู่ในซีซั่น1ตอนที่1เลยนะครับก็คือเนี่ยเขาเล่นบอร์ดเกมกันอยู่ใต้ถุนบ้านในเกม Dungeons and Dragons หรือว่า D&D นั่นเองนะซึ่งบทสรุปต้องบอกว่าโอ้โหถูกใจมากก็ทำให้แบบว่าเราเห็นนะครับว่าการเล่นบอร์ดเกมการสวมบทบาทการเป็นนักเวทการเป็นซอร์เซอร์การเป็นแบบอัศวินอะไรต่างๆนะครับที่ในการสวมบทบาทระหว่างน้องไมค์ลูคัสแม็กซ์นะครับน้องวิวแล้วก็ดัสตินเนี่ยก็เล่นเกมสวมบทบาทอย่างสนุกสนานใช้ได้แล้วก็เอาชนะกันไปได้นะครับซึ่งไอ้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดบทสรุปเขาเรียกว่าบทสรุปจากจุดเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ซีซั่นแรกตอนแรกเลยนะครับของซีซั่น1เลยตั้งแต่เขายังเด็กอ่ะจนมาถึงบทสรุปตอนสุดท้ายซีซั่น5ตอนสุดท้ายนี่แล้วก็ช่วงส่งท้ายบทส่งท้ายจากนี่แหละจากบอร์ดเกมตัวนี้ก็มาเป็นบทสรุปส่งท้ายซึ่งถือว่าผมชอบมากแล้วสิ่งที่มันถามว่าผมชอบที่สุดที่ว่าเขายิ้มทั้งน้ำตาคืออะไรคือไม้เนี่ยไม้เป็นนักเล่าเรื่องไงไม้เป็นนักเล่าเรื่องนั่นเองนะครับว่าเฮ้ยตอนที่แบบจบเกมกันแล้วน้องแม็กซ์ต้องบอกว่าน้องแม็กซ์เนี่ยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยจบแบบนี้เหรอทำไมมันแฮปปี้เอนดิ้งจังเลยทุกคนต่างที่จะมีบทบาทของตัวเองแล้วมันจบแค่นี้เหรอนะครับน้องไม้ก็เลยแบบพูดถึงบทสรุปโดยภาพรวมนะครับว่าเนี่ยไอ้พวกนี้ก็คือลูคัสแล้วก็แม็กนี่ก็คืออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับอยู่กันเป็นคู่อยู่ด้วยกันนะส่วนดัสตินก็ไปหาความรู้นะครับก็คือเป็นการเล่าตามบทบาทของตัวละครที่มันอยู่ใน D&D โดยแทนตัวละครที่นั่งกันอยู่ในตรงนี้เห็นไหมนั่นเองนะครับซึ่งไมค์พูดสรุปได้แบบสวยงามมากทั้งสวยงามทั้งถูกใจผมมากเลยเพราะว่ามันเป็นบทสรุปที่ยิ้มทั้งน้ำตาครับบทสรุปของดัสตินก็ไปเป็นก็นานๆทีก็ออกไปประจนภัยกับสตีฟด้วยนะครับส่วนน้องวิวก็มีที่ทางเป็นของตัวเองคุณเป็นซอร์เซอร์คุณไปอยู่ในเมืองกันแสนไกลแต่คุณก็มีที่ทางเป็นของตัวเองไงนะครับนี่คือบทสรุปนั้นแล้วส่วนไมค์ล่ะนักเล่าเรื่องเป็นยังไงฉันเชื่อนะในตอนสุดท้ายนะครับฉันเชื่อนะครับว่ามันมีสันนิษฐานของไม้อยู่นะครับเพราะว่าตอนสุดท้ายตอนที่เขาไปรับปริญญากันแต่ตอนสุดท้ายไม้เห็นลำโพงแล้วเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าว่าทฤษฎีของกูเนี่ยมันถูกหรือเปล่านะครับก็คือไม้เล่านะครับว่าในตอนสุดท้ายตอนที่แอลเนี่ยตอนนี้นะครับตอนที่แอลเนี่ยเสียสละตัวเองในตรงนี้นะครับคือปกติเธอจะใช้ถ้าเธอโดนเขาเรียกว่าลำโพงหรือว่าคลื่นเสียงที่แทรกเข้ามาแล้วทำให้เธอใช้พลังไม่ได้ปกติเธอจะใช้พลังไม่ได้แต่ตอนนั้นทำไมเธอใช้พลังได้มันก็ตังหิดใจในตรงนี้แล้วนะครับสำหรับน้องไม้นะทำไมเธอใช้พลังได้ทำไมเธอเข้ามาในจิตใจฉันได้แล้วเธอก็ได้ร่วมมืออันนี้คือข้อสันนิษฐานนะครับสันนิษฐานของน้องไม้ว่าเธอก็ได้ร่วมมือกับน้องไม้เลข8หรือว่าน้องกาลีว่าสร้างภาพลวงสุดท้ายว่าเธอน่ะเสียสละตัวเองชีวิตไปแต่ท้ายที่จริงน่ะเธอรอดไปอยู่แล้วนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งบทสรุปสุดท้ายที่แบบว่าทุกคนเชื่อไหมว่าแอลยังไม่ตายนี่คือสิ่งที่เป็นบทสรุปคือเล่าไปด้วยน้องไม้เล่าเรื่องไปด้วยแล้วก็ภาพก็เล่าเรื่องว่าน้องแอลเนี่ยไปหาน้ำตก3แห่งซึ่งน้ำตก3แห่งมันคือความฝันที่น้องไม้กับน้องแอลจะไปอยู่ด้วยกันนั่นเองนะครับแต่ที่จริงมันไม่เกิดขึ้นเพราะว่าในนักเล่าเรื่องหรือว่าน้องไม้ที่กำลังเล่าในตอนสุดท้ายว่าเฮ้ยบทสรุปภาพรวมก็คือพี่สาวของเธอหรือว่าไอ้น้องกาลีนี่ใช้พลังขึ้นสุดท้ายในการสร้างภาพลวงทั้งทำให้ทุกคนไม่เห็นน้องแอลแล้วก็ทำให้ไอ้ตอนสุดท้ายที่น้องแอลกำลังเสียสละตัวเองมันคือภาพลวงนั่นเองแล้วมันก็มีฉากที่มันซูมเข้าไปยังมือของน้องแอลในตรงนี้แต่ว่าเฮ้ยมันมีภาพแบบเบลอหน่อยนะเฮ้ยทั้งที่จริงแหละเธอใช้พลังไม่ได้นั่นเองนะครับก็เลยทำให้แบบเป็นทฤษฎีที่ไมค์เนี่ยเชื่อว่าแอลยังมีชีวิตอยู่โอ้โหซึ่งแบบว่ามันยิ้มทั้งน้ำตาในที่นี้ก็คือเรารู้ว่าผมสันนิษฐานว่าผมเชื่อว่าแอลยังไม่ตายแต่ผมก็ไม่ได้อยู่กับแอลว่ะแต่ถ้าไม่อยู่กันก็ถือว่ายิ้มทั้งน้ำตาว่ารู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่แต่แค่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันโอ้โหประโยคนี้แบบโดนใจผมมากเลยแล้วทำให้ผมแบบว่ามันลงกันอย่างนี้นี่เองถึงแม้ว่าตัวละครจะไม่ได้แฮปปี้ดิ้งอยู่ด้วยกันมีลูกกัน 2-3 คนไม่ได้ขนาดนั้น
ก็คือยิ้มทั้งน้ำตาว่ารู้ว่าข้อสันนิษฐานของฉันเนี่ยทุกคนเชื่อไหมว่าอีเลฟเว่นยังไม่ตายแล้วทุกคนเชื่อไหมว่าเขายังมีความสุขอยู่นั่นเองนะครับนี่คือข้อสันนิษฐานของน้องไม้แล้วมันจบด้วยแบบร้องไห้แบบยิ้มทั้งน้ำตาในที่นี้คือเฮ้ยรู้ว่าแฟนของเรายังมีชีวิตอยู่นะแต่ทั้งน้ำตาในที่นี้คือเราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกนี่คือบทสรุปบทรวมนะครับแล้วก็เป็นฉากสุดท้ายของใน Stranger Things ในซีซั่น5คือทุกคนต่างมาเก็บเขาเรียกว่าเก็บบอร์ดเกมนะครับเข้าสู่ชั้นตรงนี้แล้วทุกคนก็ร้องไห้ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหผมก็ซาบซึ้งในตรงนี้นะครับแล้วซาบซึ้งตรงนี้ว่าน้องไม้เป็นข้อสันนิษฐานจริงๆว่าแอลยังไม่ตายแต่ก็อยู่ที่ใดที่หนึ่งนั่นเองครับแล้วก็เป็นหนังสือปิดเข้ามา Stranger Things Play Manual ก็คือ Stranger Things นี่เป็นอีกหนึ่งบอร์ดเกมแฟนตาซีโรลเพลย์เกมนะครับนี่คือบทสรุปของ Stranger Things ในซีซั่นที่5ประมาณนี้แล้วกันนะโอ้โหเล่ากันมายาวเลยครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าชอบในซีซั่นนี้แลนดิ้งได้สวยงามมากถึงแม้ว่าอาจจะมีตะกุกตะกักในที่นี้ก็คือตอนที่7นั่นแหละตอนบทส่งท้ายนะครับที่หลายๆคนไม่ชอบสำหรับผมมองว่าก็ได้อยู่ก็ไม่ได้ว่าไม่ชอบมันนะแต่แค่จังหวะกับความเล่นใหญ่มันไม่ได้เฉยๆนะครับแต่ส่วนการผจญภัยการต่อสู้ต่างๆงานโปรดักชันดีโอ้โหทีวีซีรีส์ที่หา CG และแอคชั่นแบบนี้ได้มีไม่กี่เรื่องนะนั่นเองนะครับแล้วก็บทสรุปอะไรต่างๆเกี่ยวกับตัวละครอะไรต่างๆถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะแล้วก็ต้องถือว่าชอบมากเลยนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูผมต้องแนะนำนะครับเพราะว่ามันเป็นบทส่งท้ายของตัวละครชุดนี้แล้วอาจจะมีบทส่งท้ายอาจจะมีบทเริ่มต้นของตัวละครใหม่ๆอย่างเช่นน้องฮอลลี่ก็คือน้องสาวของไมค์แล้วก็น้องสาวของแนนซี่น้องคนสุดท้องในเรื่องนี้นั่นเองนะครับที่เข้ามาเล่นบอร์ดเกมต่อจากไมค์แล้วก็มีในน้องเด็กอ้วนคนนั้นเด็กดีเด็กเวน ในตรงนั้นด้วยนะครับก็ส่งไม้ต่อไปยังชุดตัวละครใหม่ก็ได้สามารถทำต่อได้คือถ้ามันยังสร้างรายได้เขาก็ทำต่อแหละนะครับแต่แค่จดบทสรุปของตัวละครนี้ใน Stranger Things ตั้งแต่1 2 3 4จนมาถึงซีซั่น5นี้ก็ต้องถือว่าเป็นบทแลนดิ้งที่สวยงามมากผมว่ายิ้มทั้งตาผมต้องมองว่าถือว่าทำออกมาได้ดีไม่ได้แฮปปี้เอนดิ้งมากไม่ได้ดาร์กว่าตายไปแล้วตายไปเลยช่างมันไม่ใช่รู้หรือว่าเธอยังมีชีวิตอยู่แต่แค่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนี่แหละนะครับนี่คือบทสรุปของ Stranger Things ตั้งแต่ซีซั่น1จนถึงซีซั่น5นะใครยังไม่ดูแนะนำว่า Stranger Things ดูตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยเริ่มดูเลยแต่ถ้าใครที่ไม่อยากเริ่มต้นจากศูนย์แล้วมาดูซีซั่น5เลยก็ถือว่าได้อยู่นะครับแต่แค่อารมณ์อาจจะไม่ได้อารมณ์หรือว่าฉากที่เขาย้อนอดีตนิดๆหน่อยๆเราอาจจะงงมันเป็นเหตุการณ์ไหนเขาพิสูจน์ใจอะไรกันมาบ้างนะครับผมก็ต้องแนะนำว่าเนี่ยย้อนกลับไป Stranger Things ในซีซั่นเก่าๆด้วยประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนคะแนน Rotten Tomato ซึ่งต้องบอกว่าในณขณะนี้ลิ้นพันกันแล้วนะครับ ณขณะนี้ต้องบอกว่าคะแนนค่อนข้างถ้าพูดถึง Stranger Things ตั้งแต่1จนถึงเนี่ยภาคนี้คะแนนในฝั่งคนดูน้อยที่สุดนะก็คือเนี่ยเขาเทแค่ตอนเดียวช่างแม่ง นั่นเองครับโดยภาพรวมเนี่ยก็คือเขาคะแนนในฝั่งคนดูค่อนข้างที่จะไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ในเกณฑ์นี้สู้ดีแต่สำหรับผมว่าตอนที่8มันพิสูจน์ทุกอย่างแล้วมันเวิร์กนี่คือเรือธงของ Netflix มึงจะปิดตัวละครนี้แล้วไปสร้างตัวละครใหม่ก็ได้นั่นเองนะครับซึ่งมันสร้างมูลค่าได้นักแสดงก็ดังทีวีซีรีส์ก็ยอดเยี่ยมขนาดนี้เขาจะเป็นบทสรุปไม่มีStranger Thingsต่อก็คงไม่ใช่นั่นเองนะครับแต่แค่คะแนนฝั่งวิจารณ์ฝั่งนักวิจารณ์ก็จะถือว่าสูงอยู่นะครับก็ถือว่าชอบอยู่แต่แค่ในฝั่งคนดูที่เขาเทไปก็แค่ตอนเดียวแหละสำหรับผมว่ายังดูสนุกเอนจอยอยู่ไม่ใช่ว่าดูคะแนนฝั่งคนดูแล้วแบบว่าอุ้ยคะแนนน้อยจังเลยไม่ดูดีกว่าไม่ใช่ไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองไปพิสูจน์เลยนะครับว่ามันสนุกอย่างที่ผมบอกไหมหรือว่าอย่างที่ผมสปอยกันหรือเปล่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็จบกันไปสำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดประการใดมีอะไรไม่ถูกใจไปหรือว่าผมไม่ได้พูดถึงประเด็นไหนนะครับหรือว่าพูดเร็วไปข้ามเยอะไปก็ต้องขออภัยเพราะว่าเป็นการรีวิวทั้งหมด8ตอนในวิดีโอตัวเดียวเลยนะครับไม่ได้ว่าแบ่งพาร์ทขนาดนั้นโอ้โหใช้พลังงานเยอะพอตัวนะครับแต่ถ้าผมพูดถึงว่าชอบไหมชอบ Stranger Things เป็นบทแลนดิ้งที่สวยงามสำหรับตัวละครทุกตัว
ทุกตัวละครมีบทสรุปเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็เน้นย้ำว่าตัวละครน้องไม้เนี่ยโอ้ยิ้มทั้งน้ำตาเลยนะครับแล้วไม่ได้สมหวังแต่ก็ไม่ได้ผิดหวังขนาดนั้นนั่นเองนะครับสำหรับ Stranger Things ในซีซั่น5ใครคิดเห็นอย่างไรหรือว่าใครมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Stranger Things มีทฤษฎีอะไรมาบ้างลองมาคุยกันในคอมเมนต์ลองมาระบายกันดูนะครับทำได้เต็มที่เลยว่าทฤษฎีไหนเป็นยังไงครับหรือว่าสิ่งที่ไม้พูดเนี่ยมันคือความฝันของไม้คนเดียวหรือเปล่ามึงอย่าพูดอย่างนั้นสุดท้ายมันก็คือความฝันของคนคนเดียวไม่เอาอย่าจบแบบนั้นนะครับจบแบบนี้ดีแล้วนั่นเองนะครับไม่ได้สมหวังขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ผิดหวังซะจนแบบดาร์กดิ่งอะไรขนาดนั้นเองนะครับคุณเลือกที่จะโทษตัวเองอยู่เสมอไปวนๆซ้ำๆอยู่ตรงนั้นหรือว่าคุณเลือกที่จะเฮ้ยกูเผชิญกับมันดีกว่ากูยอมรับมันดีกว่านั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับวิดีโอตัวนี้มีอะไรไม่ถูกใจไปย้ำอีกครั้งหนึ่งใครชอบอะไรช่วยกดแชร์กันจะดีก็ Subscribe ด้วยสำหรับช่องของผมนะครับก็เป็นวิดีโอบทไลฟ์ทำงานบ้านอยู่ทำอะไรอยู่นะครับอยากฟังอะไรวิดีโอเล่นเฉยๆนะครับหรือว่าคุณขับรถอยู่คุณนั่งทำอะไรที่มันอยากฆ่าเวลาหน่อยๆก็ลองมาฟังวิดีโอตัวนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดประการใดมีอะไรแบบไม่ถูกใจไปขออภัยในที่นี้เลยวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับฝากช่องของผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกด Subscribe ให้หน่อยนะกดติดตามไปเฉยนะครับ Stranger Things ซีซั่นที่ 5